And there's nobody to count your tears. Just remember, no matter where you are, Allah knows. Allah knows. คุณธรรมนำกำไรหมายถึงเราทำการค้าตามท่านศาสดาของเราการไม่เอาเปรียบลูกค้าคือขายเอากำไรน้อยแต่ขายให้เยอะที่สินทรสเต็กเฮาส์ได้คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยราคาที่เป็นธรรมและนี่คือที่มาของคำว่าคุณธรรมนำกำไรครับสินทรสเต็กเฮาส์โทร02-377-7322คำว่าใส่หัวใจในอาหารหมายถึงเราเอาใจผู้บริโภคมาใส่ใจเราดังนั้นเราจึงมีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีความสดใหม่และพิถีพิถันในการปรุงซึ่งเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการเปรียบเสมือนกับว่าเราทำให้กับคนที่เรารักและคนในครอบครัวของเราทานเองสินทรสเต็กเฮาส์โทร02-377-7322 Just remember, no matter where you are, Allah knows. Allah knows. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไขข้อข้องใจทาง TMTV ประจำค่ำคืนของวันศุกร์วันนี้นะครับต้องขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ทรงให้ผมนั้นได้มีโอกาสกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ 20:33 นาทีจากนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง 22 นาฬิกานะครับท่านผู้ชมมีนัดกับรายการไขข้อข้องใจซึ่งสามารถที่จะติดตามรับชมกันได้ตลอดทั้งสัปดาห์ซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับก็จะมีอาจารย์ผู้ดำเนินรายการนั้นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ความเข้าใจให้ความรู้ในเรื่องของปัญหาศาสนาให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับและท่านผู้ชมที่ยังมีปัญหาคับข้องใจยังมีปัญหาที่สงสัยในเรื่องของศาสนานะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะส่งคำถามของท่านผ่านเข้าสู่รายการด้วยกับหมายเลขโทรศัพท์4เลขหมายที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าในระยะหลังนี้นะครับผมไม่ค่อยได้ทวนหรือว่าขานหมายเลขโทรศัพท์เนื่องจากว่ามีหมายเลขโทรศัพท์นั้นเยอะแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยถ้าเรียนกันตามตรงก็คือความจำสั้นนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะบอกหมายเลขโทรศัพท์ได้เอาเป็นว่ารบกวนให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามที่หน้าจอตรงนี้และการ4เลขหมายที่จะประสานคำถามเข้าสู่รายการในค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับและเช่นเคยนะครับท่านวิทยากรที่ให้เกียรติกับทางรายการไขข้อข้องใจในช่วงที่ผมนั้นมาดำเนินรายการนะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์อับดุลวาฮิดหวังประโยชน์ซึ่งในช่วงนี้ผมอยู่กับอาจารย์อับดุลวาฮิดหวังประโยชน์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์สบายดีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับช่วงนี้อาจารย์ครับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมเรื่องของฝนฟ้าตอนนี้ก็กำลังเรียกว่าน่าเป็นห่วงและที่สำคัญนะครับข่าวจากภาครัฐเองในขณะนี้นะครับก็ได้เตือนสำหรับคนกรุงเทพมหานครนะครับว่าในวันพรุ่งนี้จนกระทั่งถึงวันที่18เขาบอกมวลน้ำนะครับจำนวนมากอาจจะผ่านเข้ามาในกรุงเทพตรงนี้นี่อาจารย์จะให้กำลังใจตอนนี้ต้องให้กำลังใจคนกรุงเทพแต่ที่ผ่านมานะครับน่าสงสารพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีแล้วก็นครนายกบางพื้นที่ด้วยที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ในตลอดระยะเวลาที่เราพบกับท่านผู้ชมนะครับ 2-3 ครั้งนี้เนี่ยเราคุยกันถึงปัญหานี้แต่ท้ายที่สุดก็คือว่าเราคงต้องให้กำลังใจกันนะครับอาจารย์ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะห์มะดุฮูวะนุศ็อลลิอะลารอซูลิฮิลกะรีมอัมมาบะอ์พี่น้องผู้ศรัทธาในอัลเลาะห์ครับจริงๆปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรารับรู้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการตั้งรับของเราเนี่ยนะครับทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ความพร้อมที่เราเตรียมที่จะจัดการป้องกันนะครับบอกกับพี่น้องว่าให้กำลังใจกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับที่วันนี้เนี่ยนะครับเพียงแค่น้ำที่ไหลผ่านเข้ามาในเขตกรุงเทพรอบนอกเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่ผ่านเพื่อระบายออกลงสู่ทะเลนะครับคงไม่ได้เกิดปัญหาอะไรมากนักนี่คือทราบข่าวจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วเราในฐานะที่เป็นมุมินนะครับเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงบททดสอบนิดนึง
นะครับแต่เราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าทิศทางที่น้ำจะมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนนะครับหรือน้ำทะเลหรือแม้กระทั่งน้ำเหนือที่ไหลบ่าเข้ามานะครับเกินกว่าที่ทางการจะรับมือไว้ได้พี่น้องเองนะครับในหลายภาคส่วนผมได้ยินข่าวเนี่ยชาวบ้านเขาก็ค่อนข้างตื่นตระหนกนะครับทางการก็พยายามจะบอกว่าให้เตรียมตัวที่จะรับข่าวเนี่ยหาความมั่นใจนิดนึงถ้าข่าวที่เป็นตัวอักษรที่สามารถมองเห็นมีการสืบขอความชัดเจนได้เนี่ยก็น่าเชื่อถือแต่ถ้าเป็นเพียงข่าวโคมลอยก็ต้องระวังแต่พี่น้องเนี่ยนะครับรู้สึกมีความฉลาดพอสมควรที่พยายามจะเก็บนะครับสะสมไว้นะครับบางคนก็อ้างว่าน้ำจะน้ำประปาจะสกปรกบ้างก็เตรียมน้ำกันไว้นะครับก็กรุงเทพอาจจะไม่ท่วมนะครับแต่ว่ารถที่จะขนเสบียงมาจากด้านนอกเข้ามาในตัวเมืองเนี่ยอาจจะไม่มีทุกคนก็เตรียมสะสมเอาไว้ก็สุดแล้วแต่นะครับใครมีความสามารถที่เตรียมพร้อมก็ไม่ได้มีการปิดกั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าให้เราท่านทั้งหลายได้เตรียมความพร้อมในส่วนอื่นด้วยนะครับหมายถึงวันนี้เราไม่แน่ใจว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์เมื่อไหร่นี่เพียงแค่เรารู้ว่าน้ำจะมาเนี่ยเราเตรียมเสบียงกันนะครับแต่เรารู้ว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่เราจะต้องให้พ้นผ่านในเรื่องของการทดสอบเนี่ยทำไมเราไม่เตรียมทำไมเราไม่ค้นหาวันนี้เราตื่นตระหนกในเรื่องดุนยามากเพราะเราขาดเสบียงของอาคิเราะห์ถ้าเรามีเสบียงของอาคิเราะห์มากในเรื่องของอีหม่านเยอะๆเนี่ยเหตุการณ์ที่จะมาเผชิญในเรื่องดุนยาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะครับก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากให้พี่น้องช่วยกันนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้วิกฤตเราเนี่ยผ่านพ้นไปในชีวิตของเราแล้วก็ให้เราสามารถผ่านมันไปได้โดยที่ไม่ได้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์แล้วก็ให้พี่น้องได้ถือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสคนที่ไม่เคยนึกถึงอัลลอฮ์ก็กลับมานึกถึงซะคนที่ไม่เคยขอดุอาก็ขอดุอาคนที่ทำชั่วก็เลิกซะนะครับขอให้พระองค์ได้เปลี่ยนหน้าชีวิตของเราในขณะนี้นะครับให้ไปเป็นภาพที่เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์หลังจากเกิดภัยพิบัติเหล่านี้นะครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราคงต้องให้กำลังใจกันเพราะว่าเราอยู่ในประเทศเดียวกันนะครับไม่ว่าท่านนั้นจะนับถือศาสนาอะไรบางทีพี่น้องที่เป็นต่างศาสนิกนะครับที่รับชมรายการเผอิญได้หมุนแล้วกลับมาเจอกับรายการนี้เนี่ยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้รวมทั้งชาวนาชาวเกษตรกรทั้งหลายนะครับที่ต้องสูญเสียเรื่องของพื้นนาหรือผลิตผลทางการเกษตรนะครับในเรื่องของภัยพิบัติในครั้งนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้และที่สำคัญนะครับก็ต้องอดทนกันสักนิดหนึ่งกับสิ่งที่เราได้รับและในขณะเดียวกันนะครับขอให้เรานั้นเนี่ยมีการยึดมั่นในเรื่องของหลักการศาสนาสำหรับพี่น้องที่เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับอาจารย์ครับก็เลยถามกันมาอย่างนี้ครับเงินซะกาตอาจารย์ครับเราสามารถไปซื้อของให้กับคนที่น้ำท่วมได้ไหมอาจารย์นี่แหละคือส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าซะกาตสามารถที่จะให้กับพี่น้องของเราถือผู้ศรัทธาที่อยู่ในวิกฤตที่ไม่สามารถหยิบใช้เงินได้นะครับคนที่เดินทางอิบนุสบีลคนที่พลัดถิ่นหรือคนที่ไม่มีทรัพย์สินมีเงินทองแต่ว่าไม่สามารถหยิบเอาทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยมาใช้จ่ายได้นะครับวันนี้คนที่เกิดตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเราสามารถหยิบยื่นในส่วนของซะกาตเนี่ยให้ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรจะพิจารณาในส่วนไหนก็คือ8จำพวกนักวิชาการบอกว่าอิบนุสบีลก็คือบางทีเนี่ยเรามาจากพื้นที่หนึ่งเงินมีเยอะแต่ว่าไม่สามารถส่งเงินเหล่านี้เอามาใช้ได้ในขณะนี้ไม่สามารถดิ้นรนเอาเงินที่มีอยู่มาใช้ได้เลยเนี่ยเราสามารถที่จะจ่ายซะกาตกับคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่อยู่ในภาวะวิกฤตเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยได้เหมือนกับมีทรัพย์แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับตกอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้องให้กำลังใจเนี่ยมีส่วนที่จะเอาซะกาตเนี่ยไปให้ได้นะครับก็วัลลอฮุอาลัมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานหลายองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรของมุสลิมเราก็ตามตอนนี้เนี่ยได้ยื่นมือเข้ามาที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในส่วนใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีอ่างทองชัยนาทหรือว่านครสวรรค์ตอนนี้เนี่ยนะครับหลายองค์กรโดยเฉพาะองค์กรมุสลิมเรานั้นมีหลายองค์กรนะครับท่านที่มีความสามารถในการที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือตรงนี้ก็สามารถนะครับท่านผู้ชมครับในการที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือตรงนี้ไปสู่ท่านที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับจริงแล้วอยากจะแนะนำอย่างนี้คุณอาชิมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าเราเคยไปช่วยเหลือพี่น้องของเราส่งเสื้อผ้าไปส่งอาหารไปนะครับส่งเสบียงไปบางทีตัวเราไปด้วยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเงินที่เราจ่ายให้กับพี่น้องของเราที่ประสบอุทกภัยเนี่ยมันเป็นเพียงส่วนที่เกินกว่าความจำเป็นที่เราจะต้องใช้เราจะใช้ในวันหนึ่ง2 วันในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยขนาดไหนแต่เงินที่ให้ไปเนี่ยมันไม่กระทบในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่าเราลองเสียสละในสิ่งที่เราเองจำต้องใช้สิพี่น้องวันนี้เราจะใช้ขนาดเนี้ยแต่เราเสียสละว่าวันนี้เราจะไม่กินเราจะไม่ใช้เราจะเอาแค่เพียงพอแค่นี้แหละที่เหลือเราจะส่งให้กับพี่น้องของเราที่นั่น
มันคือการเสียสละจริงๆที่ไม่ได้เอาจากส่วนเกินของทรัพย์ของเรา อยากจะบอกว่าเพียงแค่เราได้เห็นเนี่ยจิตใจของเราก็ห่อเหี่ยวแล้วแต่เพียงแค่น้ำที่ผ่านเข้ามาเข้าใต้ถุนบ้านนะครับเราไม่สามารถนั่งหรือไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้เนี่ยเราเดือดร้อนแล้วแต่พี่น้องของเราที่อยู่อยุธยาที่คุณอาชิมบอกว่าบางนนทบุรีปทุมธานีหรือนครนายกบางพื้นที่เขาไม่สามารถที่จะนอนในที่ที่เขาเคยนอนได้ไม่สามารถที่จะสุยุดในที่ที่เคยสุยุดได้เดินไปมัสยิดขับรถไปมัสยิดวันเนี้ยจะเดินไปหรือจะพายเรือก็ไปไม่ได้อันนี้คือวิกฤตที่เขาพบจริงๆเนี่ยแล้วก็จะมองหาใครช่วยเหลือก็ไม่ได้ถามว่าเราเนี่ยจะไปนอนบ้านคนอื่นถึงเวลาจะไปนอนบ้านคนอื่นเนี่ยเราบอกนอนไม่หลับเพราะไม่คุ้นพื้นที่เวลาเราดูภาคข่าวแล้วมียายแก่ๆคนชราเนี่ยเขาอยู่มา60-70-80 ปีเขาไม่อยากจะทิ้งพื้นที่ไปไหนแต่เราก็พยายามจะบอกว่าให้มาอยู่ตรงนี้ก่อนลี้ภัยมาก่อนสภาพจิตใจเนี่ยมันไม่ปกติเพราะนั้นวันนี้อยากจะให้พี่น้องได้ช่วยกันนะครับให้กำลังใจในทุกหนทางที่พี่น้องจะสามารถให้ได้เสียสละในส่วนที่ตัวเองมีอยู่นะครับให้บริการกับพี่น้องของเราที่สำคัญเนี่ยขอดุอานะครับขอให้อัลลอฮ์ทรงเมตตาขออัลลอฮ์ช่วยเหลือขออภัยโทษในทุกส่วนในที่อยากจะให้มีครับผมครับใช่ครับคำถามนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะถึงวันอีดิลอัฎฮาก็ต้องมีเรื่องของการทำกุรบานนะครับจากมินบุรีถามอย่างนี้นะครับพ่อเนี่ยทำกุรบานคุ้มคนทั้งครอบครัวหรือไม่ครับอาจารย์จริงๆในภาคของการทำกุรบานเนี่ยนะครับมีทั้งฮะดีษที่พูดถึงการทำกุรบานก็คือส่วนใครส่วนมันวัวตัวหนึ่งเนี่ยมี7ส่วนก็แทนคนได้7คนนะครับเช่นในบ้านหนึ่งเนี่ยมี7คนนะครับมีพ่อกับแม่และลูก5คนก็สามารถที่จะกระจายส่วนไปคนละส่วนก็ได้นะครับหรือถ้าหากว่าเรามีน้อยนะครับเราไม่สามารถที่จะทำตัวหนึ่งได้นะครับเราก็เชือดแพะตัวหนึ่งหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนหนึ่งของวัวเนี่ยแหละครับเหมือนกับแพะเนี่ยตัวหนึ่งได้เท่ากับ1ส่วนแต่เราไม่มีส่วนในวัวเอาส่วนของวัวตัวส่วนหนึ่งเนี่ยครับคุมให้กับตัวเองแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกๆได้เหมือนกับที่ท่านนบีเคยเชือดนะครับให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่าอนุญาตนะครับได้ภาคผลเหมือนกันนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัวส่วนหนึ่งก็คุมทั้งครอบครัวได้แต่ถ้าพี่น้องมีความสามารถจะเชือดวัวตัวหนึ่งเนี่ยแจกส่วนให้กับทุกคนเลยคนละ1ส่วนก็คือสมบูรณ์นะครับก็คือถือว่าได้เหมือนกันครับอันนี้คำถามนี้ถามนี้ครับอาจารย์ครับการทำกุรบาน1ส่วนเนี่ยเราสามารถที่จะเนียดให้กับคนที่ร่วมกันออกเงินได้ไหมครับอาจารย์สมมติว่าส่วนหนึ่ง 3,500 ผมกับอาจารย์ออกคนละครึ่งอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าจริงๆอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่นะพี่น้องคำว่า1ส่วนเนี่ยนะครับที่จะครอบคลุมได้ทั้งครอบครัวเนี่ยก็คือครอบครัวของตัวเราเองนะคือสามีภรรยาและลูกๆคุณอาชิมอาจจะไม่ได้ไปมีหุ้นส่วนในวัวอาจจะมีเงินส่วนหนึ่ง4,000 บาท 3,500 บาทซื้อแพะมาตัวหนึ่งก็เชือดให้กับตัวเองและก็ครอบครัวอย่างเงี้ยได้หรืออาจจะไม่ได้เชือดแพะอยากได้เนื้อที่เยอะหน่อยก็ไปมีหุ้นส่วนกับในวัวตัวหนึ่งที่มี7ส่วนก็สามารถเนียดให้กับตัวเองและก็ครอบครัวแต่ถ้าจะถามว่าผมคุณอาชิมนะบังอิดริสเนี่ย3คนออกคนละ1,200 บาทนะวัวส่วนหนึ่งเนี่ย3,600อย่างเนี้ยไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ถือว่ามันเป็นส่วนของเราเพราะฉะนั้นคนที่จะทำได้คือในครอบครัวครับผมครับอาจารย์ครับส่วนของกุรบานเนี่ยเรานำเอามาทำบุญจะได้ไหมครับเช่นทำอาหารเลี้ยงในเรื่องของงานทำบุญอย่างเงี้ยครับอาจารย์จริงๆในหะดีษของท่านนบีบอกว่ากูลูวัตซัดดะกูวัดดะคิรูหรือกูลูวัดดะคิรูวัตซัดดะกูคือกินส่วนหนึ่งในวันนั้นเลยตะซัดดะกูก็คือบริจาควัดดะคิรูแล้วก็เก็บเอาไว้เพราะฉะนั้นการจำหน่ายหรือการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของกุรบานเนี่ยเราอาจจะกินทั้งหมดเลยก็อนุญาตหรือจะให้แจกทั้งหมดเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่เราสามารถจัดสรรได้3ส่วนจะเก็บไว้ก็ได้จะกินก็ได้ไม่เป็นไรพี่น้องบางคนเนี่ยวันนี้พี่น้องจากพังงาถามมาบอกว่ากุรบานส่วนหนึ่งเนี่ยหรือกุรบานที่เชือดเนี่ยจะเก็บเอาไว้ได้ไหมผมก็ถามว่าเก็บไว้ทำไมเขาบอกเก็บเอาไว้ทำบุญมันก็ได้ไงกูรูวัดดะคิรูวัตซัดดะกูกินจะเก็บแล้วก็บริจาคเก็บเอาไว้ก็คือเก็บเอาไว้เลี้ยงเก็บไว้ทำบุญเหมือนกันอันนี้เป็นที่อนุญาตนะครับทำได้ครับอาจารย์ครับต่อเนื่องนิดนึงนะครับมัสยิดนะครับเก็บซะกาตฟิตรอไว้จนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้แจกจ่ายแก่คนยากจนอิหม่ามหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความผิดยังไงไหมครับอาจารย์โอ้อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนหายนะวิบัตินะครับถือว่าผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะครับผิดพลาดในที่นี้คือเราทำให้หลักการของซะกาตฟิตรอกลายเป็นซอดะกอฮ์ธรรมดา
นะครับกลายเป็นเรื่องที่ผิดพลาดตอนนี้ก็ถือว่าต้องเตาบ้านนะครับอิหมัมหรือคณะกรรมการมัสยิดต้องเตาบ้าละต้องเลิกนะครับปีหน้าไม่ต้องทำแบบนี้หรือถ้าปีหน้าอยากจะทำอยู่อยากจะมีกิจกรรมของมัสยิดก็ช่วยกันจัดสรรแจกจ่ายให้ถึงมือของผู้ที่เขามีความจำเป็นจะต้องได้รับเนี่ยก่อนที่จะละหมาดเพราะนั้นซะกาตฟิตเราะห์ที่ให้เราจ่ายแล้วก็ถึงมือคนรับเนี่ยนะครับก่อนที่จะละหมาดไม่ใช่หมายความว่าจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เวลาของมันคือก่อนที่จะละหมาดคือจ่ายไปก่อนคนรับอยู่ไหนไม่รู้แสดงว่ามันยังไม่ครบองค์ของการจ่ายซะกาตอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับพี่น้องอย่าอาธรรมนะครับอิหม่ามกรรมการมัสยิดอย่าได้อาธรรมต่อพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายตรงนี้อย่าไปเปรียบเทียบว่าอ๋อกุรบันเนี่ยเขายังเก็บไว้ได้นะเก็บเอาไว้ในถึงตอนไหนก็ได้แล้วเอามากินอันนั้นมันไม่มีระยะเวลามันขึ้นอยู่กับวันเชือดภายใน3 วันแต่ว่าพอถึงซะกาตฟิตเราะห์จะมาเก็บอย่างนี้มันเก็บไม่ได้ทีนี้ถ้าถามว่าซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยอีกกุรบันเนี่ยเขาเชือดตอนไหนรณรงค์กับพี่น้องตรงนี้ดีกว่าว่าอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เชือดในวันที่10วันที่10ของเดือนซุลฮิจญะห์พี่น้องรู้ไหมว่าความประเสริฐของ10 วันซุลฮิจญะห์เนี่ยประเสริฐมากๆเพราะนั้นเราได้ละหมาดเราได้ถือศีลอดเราได้จ่ายซะกาตเชือดกุรบันมีฮัจญ์มีอะไรทั้งหมดอยู่ใน10 วันของซุลฮิจญะห์ถ้าเราได้มีโอกาสเชือดในวันนี้ด้วยแม้ว่าการเชือดจะอนุญาตอีก3 วันหลังจากนั้นแต่ถ้าเราเชือดใน10 วันเนี่ยมันมีความประเสริฐของมันอยู่เพราะนั้นรณรงค์กันเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องให้มีโอกาสเชือดในวันที่10กันแต่ถ้ามันเชือดไม่ได้หรือไม่สะดวกก็ยังอนุญาตอยู่แต่ถ้าเชือดวันที่10เนี่ยย่อมประเสริฐกว่า3 วันหลังครับผมครับอาจารย์ครับสัตว์ที่เราจะใช้เชือดกุรบานเนี่ยความสมบูรณ์ของมันอย่างเช่นหูแหว่งเนี่ยจะใช้ทำกุรบานได้ไหมครับอาจารย์พี่น้องครับถ้าสัตว์กุรบานเนี่ยเป็นหูแหว่งอันเนื่องมาจากการเคลื่อนย้ายนะครับมีการเคลื่อนย้ายหรือว่าการขนย้ายสัตว์แล้วมีการประทับหรือมีการเจาะหูเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ใช่ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าหากหูแหว่งจนกระทั่งมันดูแล้วมันน่ารังเกียจนะครับดูแล้วมันบกพร่องไม่สวยนะครับอย่างเนี้ยไม่สมควรที่จะเอามาทำแล้วก็ไม่อนุญาตด้วยแล้วก็เช่นวัวที่มันพิการขาเป๋ขาลีบไปข้างนึงนะครับอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของเป็นแผลเป็นเล็กน้อยมันแหว่งเล็กน้อยไม่ได้ทำให้เสียรูปลักษณ์ของมันเนี่ยนะครับไม่เป็นไรเพราะบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่การประทับตามันอยู่ที่การขนย้ายแล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้ามันถึงกับหูแหว่งไปเลยพิการดูจนกระทั่งมันอัปลักษณ์แล้วอย่างนี้เนี่ยถือว่าไม่ควรที่จะเอามาทำละนะครับนะครับงั้นแสดงว่าเนื้อกุรบานเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเก็บไว้เนี่ยก็สามารถที่จะนำมาเลี้ยงในงานนิกาได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับได้นะครับเอามาเลี้ยงงานนิกาได้แต่สังคมเนี่ยโจทย์ขานบางคนเนี่ยนะครับแต่งงานมีเพื่อนผมมีแต่งงานวันอีดิลอัฎฮาพอเชือดกุรบานเสร็จเรียบร้อยก็เลี้ยงจัดเนื้อกุรบานเลยแล้วแต่งงานวันนั้นเลยถามว่าซ้อไหมซ้อก็ไม่เป็นไรเพราะไงเขาก็ต้องเลี้ยงอยู่แล้วเราเอางานแต่งงานไปผนวกเข้าด้วยกันไม่เป็นไรหรือว่าเราจะจัดงานแต่งงานเราขอเชือดกุรบานก่อนแล้วเราเก็บไว้เอาไปเลี้ยงวันนั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถือว่าเราเองเนี่ยจัดงานวะลีมะคำว่าวะลีมะนี่คือการจัดงานเลี้ยงที่หลักการของหะดีษบอกว่าเอาลิมวะลาบิชาตินให้เชือดแพะสักตัวหนึ่งเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแต่เราเฉลิมฉลองด้วยกับเนื้อกุรบันก็มันก็อนุญาตอยู่เพราะมันมีงานเลี้ยงแต่เราไปเอาเนื้อกุรบันมาเลี้ยงก็แค่นั้นเองนะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยแยกกันจะดีกว่าเพราะว่าการแต่งงานถ้าหากว่าพี่น้องไม่มีความสามารถก็ไม่ต้องเพราะว่าเขาให้เล็กๆน้อยๆเองนะครับให้มีการเลี้ยงฉลองกันนิดหน่อยแต่ถ้าเราอยากจะใหญ่โตมันก็ต้องเดือดร้อนไปเอาเนื้อกุรบันมาก็ไม่เป็นไรนะครับผมครับอาจารย์ครับจากมินบุรีนะครับการคุมกำเนิดเนี่ยอาจารย์ครับผิดหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่ครับอาจารย์พี่น้องที่รักทั้งหลายครับตรงนี้ไม่มีใครบอกว่าฮาลาลโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับแต่หลักการของศาสนาเนี่ยถือว่าภายใต้อายะห์อัลกุรอานที่บอกว่าลาตักตูลูเอาลาดะกุมคอชะตะอิมลากนะฮ์นูนารุซุกุกุมวะอียาฮุมหรือนะฮ์นูนารุซุกุฮุมวะอียากุมคืออย่าได้ฆ่าลูกของสู่เจ้านะครับอันเนื่องมาจากกลัวความยากจนนะครับคนที่จะคุมกำเนิดเนี่ยก็คือกลัวอย่างเดียวนั่นแหละครับกลัวที่จะไม่พร้อมกลัวที่จะจนไอ้คำว่าไม่พร้อมก็คือตัวเองจะลำบากไม่สามารถที่จะประกอบภารกิจอื่นๆได้ก็นั่นแหละในความหมายของอัลกุรอานคือคนที่ไม่พร้อมนั่นแหละคือกลัวอะไรแหละก็กลัวจนเพราะว่าถ้ามีลูกแล้วจะทำงานไม่ได้กลัวจะทำนู่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้มันเป็นที่มาของรายได้เพราะนั้นมันก็เลยต้องคุมกำเนิดการคุมกำเนิดเนี่ยมันมีหลากหลายความหมายของความเข้าใจบางทีอาจจะหมายถึงเรามีเพศสัมพันธ์แล้วนะครับสามีภรรยาแต่ว่าคุมไว้ไม่ให้มีการตั้งครรภ์อันนี้ก็ในความหมายหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งตั้งครรภ์แล้วเราไปเอาออกก็อีกความหมายหนึ่งคุมกำเนิดไม่ให้มีการเกิด
ลูกหรือเกิดทารกออกมาทั้งหมดทุกกระบวนการเรียกว่าการคุมกำเนิดทั้งสิ้นแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ถ้าเป็นดอรูเราะห์ไม่เป็นไรในที่นี้วัลลอฮุอาลัมนะครับซึ่งอัดดอรูเราะห์ตูบิฮุลมะฮ์ซูเราะห์ดอรูเราะห์ตูบิฮุลมะฮ์ซูเราะห์คือถ้ามันมีความจำเป็นเนี่ยทำให้ข้อกำหนดของศาสนาข้อห้ามเนี่ยอนุมัติให้ทำเพราะว่าขึ้นอยู่กับความสามารถถ้าหากหมอวินิจฉัยแล้วบอกว่าตั้งครรภ์ไม่ได้ด้วยกับโรคที่เป็นอยู่หรือกำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยครรภ์เป็นพิษหรือว่าทารกเนี่ยมีโรคถ้าออกมาแล้วจะไม่อยู่ในรูปลักษณ์ของความเป็นปกตินะครับอาจจะมีปัญหากับแม่กับลูกได้เนี่ยแพทย์กำหนดสั่งให้เอาออกก็ต้องเอาออกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องของการรักษานะครับไม่ได้ปฏิเสธเรื่องกอฎอกอดัรแต่ในเรื่องของความจำเป็นเนี่ยมันมีอยู่ถ้าหมอบอกว่าวันนี้มดลูกต่ำบ้างมดลูกบางบ้างถ้าตั้งครรภ์แล้วจะมีผลเสียต่อสุขภาพเราก็ต้องวินิจฉัยแต่ถ้าเกิดพี่น้องบอกว่าไม่รู้แหละฉันอีหม่านแรงฉันตะวักกันอย่างเดียวถ้าตะวักกันโดยไม่มีเหตุผลก็ผิดเหมือนกันเพราะนั้นการที่เราจะยะเก่นกับอัลลอฮ์เราต้องมีความพร้อมนะครับเพราะนั้นคนที่จะเอาตัวเองเข้าสู่ความหายนะเป็นเรื่องผิดเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องอาศัยการเรียนรู้ในศาสตร์ต่างๆเข้ามาร่วมกันในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นถามว่าการคุมกำเนิดผิดไหมผิดในกรณีต่างๆได้ในกรณีต่างๆอย่างที่เราคุยกันนะครับครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับสิ่งที่อาจารย์อับดุลวาฮิดหวังประโยชน์ได้เรียนทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนั้นมีแง่คิดแล้วก็เป็นความจำเป็นสำหรับเราในฐานะที่เป็นมุสลิมนะครับว่าการศึกษาไม่ใช่เฉพาะเรื่องราวของศาสนาเท่านั้นนะครับทุกๆแขนงทุกๆศาสตร์ของการเรียนรู้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันแล้วก็ต้องเข้าใจให้อย่างถ่องแท้เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราเข้าใจคลาดเคลื่อนเวลาที่เราไปอธิบายให้คนต่างศาสนิกเขาฟังเนี่ยบางทีความเข้าใจมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์และอาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการที่จะต้องศึกษานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและที่สำคัญนะครับเราอย่าไปบอกว่าเรานั้นเนี่ยอายุมากแล้วเดี๋ยวจะแก่เกินไปในการที่จะเรียนรู้ไม่ใช่ครับเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเรียนรู้ได้ตลอดเวลาการเพิ่มเติมการที่จะเอาความรู้เข้ามาใส่ในสติปัญญาของเรานั้นทำได้กันตลอดเวลาผมเคยเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่าให้เราเนี่ยทำตัวเหมือนกับน้ำเนี่ยครับที่ยังไม่เต็มแก้วพร้อมครับในการที่จะเติมเต็มในสิ่งที่เป็นวิชาความรู้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตัวเหมือนน้ำเต็มแล้วเติมไปเท่าไหร่ก็ลดออกมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบกันนะครับอาจารย์ครับคำถามนี้นะครับน่าสนใจครับคำว่าซูฟีอาจารย์หมายความว่ายังไงครับอาจารย์จริงๆเนี่ยพี่น้องครับซูฟในความหมายหนึ่งเนี่ยแปลว่าขนสัตว์ก็ได้ขนแกะขนแพะก็ได้ซูฟจริงๆแปลว่าซอฟีใสสะอาดหรือบริสุทธิ์ก็ได้ตะซาวฟคือซูฟีเป็นพวกที่มีความเคร่งครัดมีความเชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องของความเชื่อมากเกินไปก็ได้เพราะฉะนั้นคำว่าซูฟีเนี่ยจริงๆแล้วที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยในวิชาการเขาจะหมายถึงกลุ่มที่มีความเชื่อมีอะกีดะห์ในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในลักษณะที่ละเอียดมากเกินไปพี่น้องอาจจะถามละเอียดมากเกินไปไม่ดีเหรอพี่น้องครับคำว่าซูฟีตะซาวุฟเนี่ยคือเขาจะไม่คิดสิ่งอื่นนอกจากการนึกถึงอัลลอฮ์แล้วการที่จะต้องละเอียดพิถีพิถันเข้าถึงกุนฮาฮูเข้าถึงความเป็นข้อเท็จจริงแห่งอัลลอฮ์ว่าจะต้องหาเจอว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นอะไรนะครับอัลลอฮ์เป็นใครเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เขาจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ใครสร้างมาอัลลอฮ์สร้างเพราะฉะนั้นเราจะนึกถึงอัลลอฮ์ได้เนี่ยเพราะเห็นคนเนี่ยต้องนึกถึงอัลลอฮ์เลยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนึกถึงอัลลอฮ์ในท้ายที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างพอเห็นปั๊บถ้าเห็นเป็นแก้วเอาไว้ใส่น้ำเอาไว้ทำมาจากกระจกมันไม่ทำให้คนที่เห็นแก้วเนี่ยไปถึงอัลลอฮ์ได้เขาก็จะนึกถึงเลยว่าอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ตรงนี้จนกระทั่งในท้ายที่สุดเขาเรียกว่าเป็นอะกีดะห์ฮุลูลคือทุกสิ่งจะเป็นอัลลอฮ์หมดเห็นอะไรเป็นอัลลอฮ์หมดเลยเพราะฉะนั้นคำว่าซูฟีนี่คือคนที่เกินขอบเขตในเรื่องของความเชื่อความศรัทธากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผมครับขอบคุณครับอาจารย์ครับจาก SMS นะครับถามอย่างนี้ครับอาจารย์พี่น้องเราในสายซุนนะห์นะครับไปนิกะห์กับชีอะห์เนี่ยตกมุรตัดหรือไม่ครับอาจารย์พี่น้องที่รักในอัลเลาะห์ครับจริงๆแล้วมีหลายทัศนะด้วยกันหรือมีหลายระดับด้วยกันอยากจะบอกกับพี่น้องก็คือว่าถ้าเราไปแต่งงานกับคนที่เป็นชีอะห์แล้วเรารู้ว่าคนนี้เป็นชีอะห์นะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าชีอะห์เนี่ยเป็นชีอะห์ประเภทไหนบางทีชีอะห์ที่เขาไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่นะครับไม่ได้เข้าใจหลักการเพียงแต่ญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงเป็นกลุ่มเป็นชีอะห์เขาก็เป็นด้วย
เอาง่ายๆว่าเป็นชีอะห์แบบไม่รู้เรื่องอะไร ไม่เข้าใจศาสนาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อาเลมอะไรมากมาย อย่างเนี้ยคนเหล่านั้นยังไม่สามารถฮุกกลมเป็นกาเฟรได้ครับแล้วถ้าเราไปแต่งงานกับคนเหล่านั้นเนี่ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาแต่ว่าเป็นฟาซิกอ่ะเป็นคนชั่วเป็นคนผิดเป็นคนเกเรก็เป็นคนผิดไปธรรมดายังไม่ถึงกับฮุกกลมเสียหายเพียงแต่ว่าต้องเตาบะต้องกลับมาเรียนรู้ในหลักการแต่ถ้าหากว่าเราแต่งงานกับคนที่เป็นชีอะห์แล้วเขามีอากีดะห์มีความเชื่อเรียกร้องไปสู่ชีอะห์นะครับแล้วก็ต่อต้านหลักการของซุนนะห์เนี่ยนะครับทั้งหมดคนเหล่านั้นเนี่ยฮุกกลมเนี่ยตกมุรตัดแล้วนะครับไม่ใช่อิสลามแล้วเราไปแต่งงานนะครับก็เท่ากับเราเนี่ยไปอยู่กินกับเขาก็สิ้นสภาพโดยสิ้นเชิงหรือไม่งั้นก็อาจจะตกอยู่ในฐานะของความเป็นฟาซิกเป็นคนที่คนเลวเป็นคนชั่วในทัศนะของอัลลอฮ์ที่ไปอยู่กินเขาอาจจะไม่ได้ปฏิเสธอิสลามแต่ว่าเขาไปอยู่กินเขาก็ตกอยู่ในข้อห้ามของอัลลอฮ์คือทำฮารามอยู่นะครับก็เหมือนไปปฏิบัติของฮารามมีหลายคนในสังคมพี่น้องที่บางครั้งภรรยาเนี่ยเป็นแกนนำของชีอะห์นะครับภรรยาเป็นชีอะห์เป็นแกนนำเลยแต่สามีก็ยังอยู่นะครับยังไม่รู้เปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าวันนี้เนี่ยนะครับบอกกับพี่น้องว่ามันเป็นอันตรายเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหลักการของชีอะห์เนี่ยเป็นหลักการหนึ่งที่มีความเชื่อที่เลวร้ายสุดๆเลยรู้ไหมคืออะไรครับอาจารย์คือหลักการที่พูดถึงเรื่องของการตะกียะห์พี่น้องครับอันตรายที่เกิดขึ้นกับชีอะห์ในวันนี้ที่พูดแล้วเชื่อไม่ได้เพราะเขามีหลักการตะกียะห์หรือหลักการตุกยะห์คือการอำพรางหลักการอำพรางเนี่ยนะครับสมมุติว่าในหลักการของชีอะห์เนี่ยเขาบอกว่าละหมาดแล้วกอดอกในละหมาดเสียอันนี้ของจริงเลยแหละผมเคยอ่านตำรามาเขาละหมาดกอดอกละหมาดไม่ได้ละหมาดเสียแต่ถ้าเกิดชีอะห์จะต้องมายืนละหมาดพร้อมกับกลุ่มซุนนีเนี่ยซุนนะห์เนี่ยแล้วจริงๆแล้วก็เป็นไปไม่ได้หรอกเขาก็ต้องมายืนแล้วเราก็เห็นเขายืนละหมาดแล้วกอดอกทำไมเขาต้องกอดอกล่ะเพราะในหลักการเดิมๆละหมาดกอดอกแล้วเสียถ้าเขาไม่กอดอกเนี่ยนะครับเขาไม่ทำให้คนที่ไม่ใช่ชีอะห์เนี่ยเข้าใจแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ทำในทัศนะของเขาเนี่ยถึงกับตกมุรตัดในทันทีเพราะฉะนั้นหลักการตุกยะห์เขาจึงเป็นหลักการหลักเป็นแกนหลักของชีอะห์ที่ต้องนำเอามาใช้ในทุกสถานการณ์เพื่ออำพรางพฤติกรรมและเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจว่าชีอะห์ดีชีอะห์บอกอัลกุรอานจริงๆเนี่ยยังมีอีก7 เท่ามากกว่านี้เป็น7 เท่าอยู่ที่ท่านหญิงฟาติมาแล้วก็กุรอานที่มีอยู่7 เท่าเนี่ยไม่เหมือนกับอัลกุรอานในปัจจุบันแม้แต่อักษรเดียวแล้วมันลัทธิไหนล่ะเพราะฉะนั้นพอมาถึงเวลาที่จะต้องโต้กันแล้วจะมาหาข้อเท็จจริงกันชีอะห์ก็บอกว่าสาบานได้ว่ากุรอานสมบูรณ์ถึงเวลาที่เขาก็ต้องสาบานเพื่อให้คนทั้งหลายที่เป็นชาวซุนนีเข้าใจว่าชีอะห์ก็คิดว่ากุรอานสมบูรณ์แต่หลักการจริงๆไม่ใช่เพราะนั้นหลักการตุกยะห์ก็คือหลักการมุนาฟิกของชีอะห์นี่แหละเพราะนั้นวันนี้ใครที่ไปตอบโต้ใครที่ไปสนทนาบนเวทีเดียวกับชีอะห์คนนั้นเนี่ยเป็นคนยะฮะในภาษาชาวบ้านนะครับอาจารย์ครับแล้วโดยหลักการอิสลามเนี่ยต่างคนต่างนับถือต่างคนต่างอยู่ได้ไหมครับอาจารย์จริงๆก็ต้องอย่างนั้นนะเพราะว่าหลักการของหลักการอิสลามคือศาสนาที่มาจากท่านนบีเป็นหลักการที่มีริวายะมีการรายงานมีดิรอยะมีรายงานแล้วก็มีระดับชั้นเพราะฉะนั้นชีอะห์เนี่ยเขาจะไม่เอาหะดีษของซุนนีคือชีอะห์ปฏิเสธหมดเลยฮุกกลมซอฮาบะห์ทั้งหมดเป็นกาเฟรหมดเลยตลอดชีวิตระยะเวลา23 ปีที่นบีไม่ว่าจะมีอบูบักรอุมัรมีใครต่อใครที่เป็นซอฮาบะห์อบูฮุรอยเราะห์อิบนุอับบาสอิบนุมัสอูดใครต่อใครทั้งหมดคนเหล่านั้นเนี่ยในสายตาชีอะห์ไม่มีเลยเป็นกาเฟรทั้งหมดมันเป็นศาสนาได้ยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ศาสนาของเขารายงานจากอิหมัมถึงท่านอาลีถึงฮัสซันฮุเซนแล้วที่ช่วงนี้หายไปไหนเพราะมันเพิ่งมาแต่งตำราเกิดขึ้นก็เลยไม่มีที่มาเพราะฉะนั้นวันนี้ชีอะห์ไม่ใช่อิสลามเพียงแต่ว่าชีอะห์ต้องการทำลายอิสลามก็เลยหยิบเอาอัลกุรอานหยิบเอาคำสอนเอาอัลลอฮ์เอารอซูลมาแล้วก็มาพูดถึงไม่ใช่นิกายหนึ่งนะครับที่จะมาบอกว่าเป็นมัซฮับหนึ่งของอิสลามไม่ใช่เวลาคุยกันไปแล้วเนี่ยมีแต่ขนานนะไม่มีตรงแต่ถ้าเกิดว่ามัซฮับชาฟิอีมาลิกีฮัมบาลีหรือฮานาฟีเนี่ยถ้าคุยกันไปแล้วยังมีที่มาเหมือนกันตัวบทเหมือนกันแต่ว่าความเข้าใจอาจจะแตกต่างอันเนี้ยมันพอคุยกันได้แต่ว่าสำหรับชีอะห์แล้วมันคนละเส้นทางขนานกันนะครับเราไม่ถือว่าเป็นอิสลามนะครับแล้วอย่างที่เวลานิกากันต่างคนต่างนับถือนี้ก็ถือว่าไม่มีในหลักการอิสลามก็ถือว่าฮารามไม่มีในหลักการศาสนาครับอาจารย์ครับทีนี้สืบเนื่องจากเรื่องของการที่เราได้คุยกันเมื่อครั้งก่อนครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับอาจารย์คุยเรื่องของการออกดาวะห์ได้พูดคุยว่ามีความเป็นมาอย่างไรมีโทรศัพท์ถามว่าอาจารย์เนี่ยไม่เคยออกดาวะห์เนี่ยแล้วจะทราบได้ยังไงครับอาจารย์ถ้าถามว่าผมเคยออกดาวะห์ไหม
ผมว่าคำถามเนี่ยสุภาพ ครับ แต่ถ้าคำถามบอกว่าไม่เคยออกดาวะห์แล้วรู้ได้ยังไงเนี่ยกล่าวหานะ ฮะ เพราะชีวิตผมผ่านมา ครับ ผมเคยออกในเมืองไทยก็เคยไป ครับ ที่ต่างประเทศก็เคยไป ที่ ครับ ปากีสถานผมไปเรียนที่ปากีสถานไปที่มัสยิดมักกีหรือมาดานีมัสยิดก็เคยไป อ่า แต่ไปเนี่ยไม่ได้ไปเพราะความเชื่อความศรัทธา แล้วก็มีอะกีดะห์ว่าจะต้องออก แต่มันคือการเรียนรู้ เราต้องการที่จะรู้ว่าทำอะไรบ้าง ครับ ในเมืองไทยเนี่ยคนที่ออกตับลีกหรือออกดะวะห์ในเมืองไทยเนี่ย ครับ ไม่ใช่เป็นคนที่รู้เรื่องศาสนา ฮะ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาโง่นะขอ ครับ ขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วย ครับ เป็นคนที่ไม่ได้เรียนรู้ในหลักการ ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของอัซอนของกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกวัดดะวะห์ ครับ เขาออกไปเพราะเป็นค่านิยม เห็นภาพลักษณ์ในดีก็ออกกันไปเคลื่อนตัวไป อาจจะไม่ได้มีความเชื่อเดิมเหมือนกับการก่อตั้งกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกมา ครับ อันเนี้ยคือความบริสุทธิ์ที่มันพอจะมีขึ้นในกลุ่มดะวะห์ในเมืองไทย ครับ เพราะว่าเดิมๆบ้านเราเนี่ยก็คือถือมัธยับอิหม่ามชาฟิอี ฮะ ยกเว้นบางส่วนตอนนี้ไม่ใช่บางส่วนถือว่าจำนวนมาก ที่มีแนวโน้มไปทางมัธยับฮานาฟี เพราะอิทธิพลของกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกมาจากอินเดียปากีศรีลังกาบังกลาเทศมาทางแถบชมพูทวีป ครับ เพราะฉะนั้นมัธยับในแถบนั้นเนี่ยเป็นมัธยับของอบูฮานิฟะห์เพราะฉะนั้นบ้านเราวันนี้กลุ่มญะมาอะห์ตับลีกเวลาละหมาดเขาไม่กล่าวอามีน เราจะพบว่าอิหม่ามบางทีกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกเนี่ยแต่งตัววะเราะห์นะครับมาละหมาดที่มัสยิดบางมัสยิดเขาให้เป็นอิหม่ามเพราะอ่านกอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนนิ่งไม่กล่าวอามีน ผมถามว่าทำไมถึงไม่กล่าวอามีนมัธยับฮานาฟีไม่กล่าว ผมถามวันนี้เราต้องการตามมัธยับอิหม่ามอบูฮานิฟะห์หรือตามสุนนะห์นบี ครับ ในสุนนะห์นบีบอกชัดเจนว่าจะต้องมีการกล่าวอามีนถามว่าศาสนาอยู่ที่มัธยับอบูฮานิฟะห์เหรอถ้าเรายึดมัธยับอบูฮานิฟะห์อย่างเดียวแล้วหะดีษที่อยู่ในมัธยับชาฟิอีมาลิกีหรือฮัมบารีเนี่ยเราทิ้งอิสลามไปเลยเราปฏิเสธอิสลามไม่ได้ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่บอกว่าในบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีการผิดพลาดมาก ครับ จริง ๆ ผมไปสัมผัสที่ปากีสถานเหมือนกัน ฮะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องของซอฮาบะห์เรื่องของการทำงานถึงความยิ่งใหญ่ของอิสลามที่เป็นภาพภายนอก ครับ เขาไม่ได้เอาแก่นแท้ให้คนเนี่ยมีความเชื่อให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์และรอซูล ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสอนว่าเมื่อมีหะดีษมาแล้วเราต้องรีบปฏิบัติ ครับ แต่เขาจะให้ถึงภาพรวมที่มันออกมาแสดงออกมาว่า อันนี้คือภาพรวม แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยถามว่าถึงเวลาจะต้องปฏิบัติตามไม่มีใครทำ ครับ เพราะอะไรล่ะเพราะกลัว วันนี้ถ้าสังคมเรายอมรับในหลักการศาสนาทำเลยครับพี่น้องยิ่งกระบวนการของกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกที่มีจำนวนมากในวันนี้ ตรวจสอบเลยครับหะดีษบทที่ 1 ถึงบทสุดท้าย ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรี ปฏิบัติให้หมดเลยครับเป็นรูปธรรม แล้วศรัทธาตามที่มีปรากฏในหะดีษอะกีดะห์ที่มีอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิม พี่น้องลองไปดูนะครับมีหนังสืออะกีดะห์ที่พูดถึงเรื่องของในหะดีษของบุคอรีมุสลิมว่าอัลลอฮ์เป็นอย่างไรเราไปดูสิครับแล้วก็เอามาปฏิบัติให้ได้ แล้วเราจะรู้เลยว่าอากีดะห์ในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ฟีกุลลิมะการเขาจะไม่บอกอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ หลักการตะซาวุฟไม่มีในหลักการของศาสนา ครับ ไม่มีในเรื่องของหะดีษที่จะต้องมาบอกว่าสิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮ์มีกี่ประการไม่มีไงเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการนำเอาหะดีษมาปฏิบัติโดยตรง ครับ เอาซุนนะห์มาปฏิบัติบุคอรีมุสลิมมาปฏิบัติโดยตรง วิชาเตาฮีดก็เอามาจากกุรอานและหะดีษนั่นแหละวิชาฟิกก็เอามาจากกุรอานและหะดีษนะครับวิชาหะดีษก็มีของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการอธิบายอัลกุรอานก็คือตัฟซีรก็ไปดูที่เสนบีบอกและซอฮาบะห์อธิบาย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ห่างไกลความจริง ถ้าเราตามคนในยุคแรก เพราะนบีบอกว่าคอยรุนนาซิอัสฮาบีพี่น้องที่รักนะอัลเลาะห์อันนี้ผมขออนุญาตคุณอาชิมนิดนึง ครับเชิญ ขออนุญาต ครับ ท่านผู้ชมนิดนึง ครับ สร้างความเข้าใจหน่อยว่าคอยรุนนาซิอัสฮาบีคือมนุษย์หรือคนที่ดีที่สุดเนี่ยคือซอฮาบะห์อันนี้ท่านนบีพูด ดีในที่นี้หมายถึงเขาใกล้ชิดกับนบีเขารู้เขาเข้าใจมากกว่าซุมมัลลาดีนยาลูนะฮุมซุมมัลลาดีนยาลูนะฮุมมีใครอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังบ้างไหมมีใครอธิบายให้พวกเราฟังบ้างไหมว่าหะดีษบทนี้ที่นบีพูดหมายถึงอะไร ก็ย้อนกลับไปดูสิครับ เราจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะได้ไม่แตกแถว เราจะได้ไม่ออกไปจากแนวทาง เพราะฉะนั้นถามว่าคนเหล่านั้นดีที่สุด เราก็ไปดูสิว่าคนเหล่านั้นเข้าใจกุรอานยังไงเหมือนเราไหมเขาเข้าใจหะดีษเหมือนเราไหมเขามีภาคปฏิบัติที่สมบูรณ์แบบที่สุดยอดของมนุษย์หลังจากนบีคือคนยุคแรกเนี่ยเขาปฏิบัติเหมือนเราไหมเพราะฉะนั้นเราห่างไกล แต่เราคิดว่าเราทำถูกต้อง แสดงว่าเราเนี่ยกำลังดูถูกว่าซอฮาบะห์เหล่านั้นเนี่ยปลายแถววะลัยยาซุบิลละขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นไปจากความคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักนะอัลเลาะห์ครับการออกกับกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกเนี่ยนะครับถ้าออกไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไร ถ้าพี่น้องออกไปแต่พี่น้องไม่ได้ยึดว่าจะต้องออกกี่วัน และพี่น้องออกไปเนี่ยนะครับอย่าไปเนียดฝึก
อย่าไปเนียดฝึกอย่าไปเนียดอะไรต้องรู้แล้วออกไปเปลี่ยนแปลงเพราะการฝึกเนี่ยเข้ามาเรียนรู้สิครับการฝึกตัวเองคือการทำใจเรียนรู้ในหลักการศาสนาถ้าออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยไปสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นนักการศาสนาเราจะต้องเป็นผู้ที่รู้หลักการแต่ถ้าไปปฏิบัติแล้วชาวบ้านเห็นสร้างแบบอย่างที่เป็นเรื่องของงมงายมันก็จะกลายเป็นศาสนาที่เราเป็นเหมือนกับเจ้าของศาสนาแล้วเพราะฉะนั้นมันอันตรายนะครับอยากจะฝากว่าเราไปลองเรียนรู้ดูว่าจุดกำเนิดมาจากไหนนะครับว่ามันน่าเสียดายว่าที่เราเสียเวลาไปหรือว่าเราจะสร้างจุดยืนให้กับตัวเองว่าเรารักอัลลอฮ์รักนบีรักซอฮาบะห์ควรจะเรียนอะไรบ้างแล้วก็ควรจะอยู่ในจุดไหนนะครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้สิ่งที่เราได้พูดคุยกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาเป็นเรื่องราวที่เรานั้นต้องพยายามทำความเข้าใจกันเพื่อไม่ให้เรานั้นได้หลงทางและที่สำคัญนะครับอิสลามนั้นสอนให้เรานั้นยึดตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านรอซูลนี่คือสิ่งที่เป็นแก่นของศาสนาอิสลามเป็นแก่นแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นกิตาบุลลอฮ์อะไรที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลนั่นคืออิสลามศาสนานั้นมาจากอัลลอฮ์มาจากรอซูลนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบกันนะครับอาจารย์ครับคำถามนี้มาจากคุณมาลิกีหาดใหญ่นะครับในหมู่บ้านที่อยู่ตอนนี้อาจารย์ครับมีพวกตอริกะซูฟีมีมากมายและกำลังเพิ่มขึ้นด้วยแม้แต่อิหม่ามก็อยู่ในสายตอริกะในฐานะเป็นซุนนะห์เนี่ยเราจะละหมาดตามผู้ตอริกะได้ไหมครับอาจารย์พี่น้องที่รักในอัลเลาะห์ครับความเชื่อเป็นสิ่งที่จะชี้วัดว่าใครเนี่ยนะครับอีหม่านต่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วก็ใครหลงทางเพราะนั้นถ้าหากว่าวันนี้คนที่มีความเชื่อนะครับที่ยังไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปมากยังมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ยังมีอีหม่านต่อรอซูลนะครับยังไม่ได้มีชิริกเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเรายังละหมาดตามได้บางทีกลุ่มซูฟีเนี่ยเป็นซูฟีชนิดเขาเรียกว่าผมไปอ่านบางตำรานะคุณฮาชิมเขาแยกซูฟีในอากีดะห์ซูฟีในอากีดะห์เนี่ยเป็นซูฟีที่อันตรายที่สุดเพราะอากีดะห์ของเขาจะเพี้ยนซูฟีในเรื่องของอัคลากหรือมารยาทอันนี้การแต่งกายการเรียนรู้เป็นคนเคร่งครัดเลยคนเคร่งครัดในเรื่องของอัคลากมารยาทตามนบีหมดเลยเนี่ยเขาก็เรียกซูฟีเหมือนกันแต่ซูฟีในเรื่องเนี้ยไม่เป็นไรบางคนซูฟีในเรื่องของภาคปฏิบัติในชีวิตประจำวันเขาเรียกเป็นคนสมถะอยู่แบบง่ายๆไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ต้องรีดเสื้อผ้าอยู่บ้านธรรมดาเป็นอันนี้ก็เป็นซูฟีในภาคชีวิตประจำวันอย่างนี้ไม่ค่อยอันตรายแต่อันตรายที่สุดคือซูฟีในเรื่องของอะกีดะห์บ้านเราเนี่ยซูฟีหรือตอริกัตในเรื่องของอะกีดะห์จะเยอะเพราะคนที่ซูฟีที่จะเรียกปัจจุบันนี้เขาจะใช้กับอะกีดะห์แต่กลุ่มที่เป็นเรื่องซูฟีที่เกี่ยวกับการแต่งกายเนี่ยนะครับอย่างเช่นกลุ่มดะวะญะมาตับลีกในเรื่องการแต่งกายดีถ้าคนที่แต่งกายตามซุนนะห์นบีก็ดีแต่ถ้าความเชื่อในเรื่องของอะกีดะห์ที่เกี่ยวกับการอีหม่านต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับไม่ได้มีการผิดเพี้ยนไปจากอัลกุรอานและหะดีษเนี่ยไม่เป็นไรเพราะนั้นถ้าถามเนี่ยผมยังตอบพี่น้องแบบชัดเจนไม่ได้จนกว่าผมจะเห็นภาพของอิหม่ามหรือสถานภาพของเขาเนี่ยมีการเป็นอยู่อย่างไรมีความเชื่อในลักษณะเช่นไรบ้างมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่นำมาซึ่งการจะบ่งชี้ว่าเนี่ยนอกรีดนะขัดต่อหลักศาสนาเป็นชิริกนะเราจะตามไม่ได้แต่ถ้าหากว่าพฤติกรรมที่ยังไม่มีอะไรเป็นชิริกเลยเนี่ยนะครับเรายังละหมาดตามได้อยู่นะครับแต่ครับคำถามนี้จากมิตรภาพนะครับเขาถามว่าทำไมชีอะห์เนี่ยจึงเชื่อฟังแต่อิหม่ามโคเมนีฮะอาจารย์จริงๆเขาก็ไม่ได้เชื่อฟังอิหม่ามโคเมนีทั้งหมดหรอกครับเพราะว่าผมเคยอ่านหนังสือฟัตวาของอิหม่ามโคเมนีนะครับที่พูดถึงเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ที่พูดถึงเรื่องของหลักการต่างๆที่โคเมนีเองเขาก็มีความคิดมีการปฏิบัติที่แตกต่างไปจากภาคประชาชนของชีอะห์ก็ตั้งเยอะแยะไปแต่คนโดยรวมเนี่ยชนชาวชีอะห์เนี่ยนะครับที่เขาให้การเคารพเพราะว่าเป็นผู้นำสูงสุดนะครับผมบอกว่าเป็นตอกูตคือสิ่งที่ถูกเคารพอื่นจากอัลลอฮ์เพราะเชื่อฟังเกินกว่าคำสอนคำสั่งนะครับเกินกว่าความเป็นธรรมดาที่มาจากหลักการเพราะนั้นคำที่ออกมาจากอิหม่ามโคเมนีเนี่ยเขาถือเป็นหลักการศาสนาที่จำเป็นต้องเชื่อฟังเพราะนั้นอันนี้กลายเป็นตอกูตเพราะนั้นเขาก็เลยเชื่อฟังไม่ใช่ธรรมดานะมีอิทธิพลทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อนะครับในกลุ่มของชีอะห์เขานะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าเป็นความจำเป็นแล้วก็เป็นความสำคัญของการศึกษาของการเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องราวของศาสนาถ้าเกิดว่าเราไม่พยายามทำความเข้าใจอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่ามันก็อาจจะทำให้เรานั้นได้หลงทางและนี่คือสิ่งที่มันเป็น
สิ่งจำเป็นผมอยากจะย้ำนะครับว่าเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้การทำความเข้าใจเรื่องของศาสนานั้นจำเป็นจริงๆครับณปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่จะเข้ามากระทบความเชื่อในหัวจิตหัวใจเรามากระทบอะกีดะห์ของเราบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอพลั้งไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอิสลามอยู่ในหัวจิตหัวใจอะกีดะห์เราเข้มแข็งผมเชื่อนะครับว่ามันก็จะไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เรานั้นไขว้เขวได้อย่างที่เขาบอกน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนเนี่ยนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเรามีอีหม่านที่เข้มแข็งผมเชื่อว่ารับรองให้หยุดลงมาสักเท่าไหร่รับรองว่าไม่กร่อนแน่แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชัดเจนในเรื่องของศาสนาความรู้เรายังไม่ได้ทำความเข้าใจกันอย่างมากมายอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะไขว้เขวได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่ามันเป็นความจำเป็นครับที่เรานั้นต้องศึกษาเรียนรู้และก็ทางไขข้อข้องใจก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจในขณะเดียวกันท่านสงสัยท่านสามารถที่จะส่งคำถามของท่านผ่านเข้าสู่รายการเหมือนที่หลายๆท่านนะครับส่งคำถามเข้าสู่รายการในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ครับจากภูเก็ตถามอย่างนี้นะครับอาจารย์ตอนนี้กำลังจะมีการเลือกตั้งอบต.เขามีการแจกเงินเราจะนำเงินส่วนนี้ไปทำบุญที่อื่นได้ไหมครับอาจารย์คือรับเงินเข้ามาพี่น้องครับลักษณะของสังคมมุสลิมเนี่ยต้องแตกต่างนะครับโดยสิ้นเชิงกับสังคมอื่นลักษณะของความเป็นผู้นำของชุมชนมุสลิมต้องแตกต่างจากชุมชนของผู้นำที่ไม่ใช่มุสลิมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถามว่าอิสลามเลือกคัดสรรผู้นำที่มาของผู้นำมุสลิมเนี่ยได้มายังไงเรามีมาตรฐานของเราถ้าวันนี้เราไม่ได้เอาหลักการของอิสลามมาใช้แล้วเราก็คัดสรรนะครับให้ได้มาซึ่งผู้นำที่ไม่แตกต่างจากหลักเกณฑ์ในการพิจารณาของศาสนิกอื่นหรือของคนที่มีความเชื่ออื่นเราก็คงไม่แตกต่างอะไรเมื่อไม่แตกต่างแล้วเนี่ยนะครับเราก็อย่าคิดว่าเราจะได้ประสบกับชัยชนะเราจะได้สร้างสังคมที่เป็นแบบอิสลามได้เพราะฉะนั้นเราพูดกันนะครับไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนว่าในเรื่องของการรับสินบนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ผู้ให้และผู้รับเนี่ยจะต้องถูกลงโทษจากอัลลอฮ์อัลรอชีวัลมุรตะชีฟินนารอันนี้เป็นคำพูดที่แทบจะไม่ต้องอธิบายแปลกันตรงๆก็เข้าใจแล้วนะครับอัลรอชีคือคนที่รับสินคนที่รับสินบนวัลมุรตะชีคือคนที่ให้สินบนทั้งคนให้และคนรับฟินนารอยู่ในนรกเพราะนั้นมันเป็นภาพที่ทำไมถึงนบีต้องบอกแบบนี้เพราะว่ากำลังแย่งสิทธิ์ของคนที่เขามีโอกาสจะต้องได้เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องจ่ายสวยจ่ายสินบนเพื่อเป็นการติดสินบนให้กับคนอื่นเนี่ยนะครับก็แสดงว่าคนที่หนึ่งนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้นำแต่คนที่สองเนี่ยเอาสินบนมาให้นะครับเอาเงินรางวัลมาให้แล้วก็มาให้กับประชาชนบอกว่าให้เลือกฉันจะมีค่าตอบแทนให้แบบนี้ก็แสดงว่าไปแย่งสิทธิ์ของคนที่เป็นผู้นำเนี่ยที่มีสิทธิ์จะได้เป็นคนที่หนึ่งเนี่ยแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนอธรรมไปแย่งสิทธิ์เข้ามาเพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ยนบีจึงบอกว่าอยู่ในนรกเพราะว่าความสงบของสังคมจะไม่เกิดขึ้นความหายนะจะเกิดขึ้นกับสังคมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นความโกลาหลความที่มันเดี๋ยวภาพมันกลับไปกลับมาสังคมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะวันนี้เราไม่มีเส้นตรงไม่มีความคงเส้นคงวาของมาตรฐานว่าเอาละสังคมต้องเริ่มต้นกับ1 ถึง 10นะแต่วันนี้มันกลับไปแล้วมันก็ลดลงมามันถอยหลังแล้วมันก็เดินหน้าความหายนะก็ไม่เกิดขึ้นเพราะนั้นถามว่าจะเอาเงินมาได้ไหมเอาไม่ได้แล้วจะเอาไปให้ชุมชนอื่นได้ไงในเมื่อเราเองก็รับไม่ได้เพราะนั้นคนที่รับก็บาปแล้วจะเอาไปให้ใครล่ะครับพี่น้องก็ให้คนที่ในบ้านเราเนี่ยเอาสักคนหนึ่งนะถ้าเป็นชุมชนมุสลิมเนี่ยไม่ต้องแข่งขันหรอกครับเอาคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีความสามารถรวมพลังไปเลยครับถ้าคนหนึ่งเนี่ยในหมู่บ้านไม่มีใครแข่งขันแสดงว่าชาวบ้านยินดีให้คนนี้เป็นผู้นำแล้วคนที่เป็นผู้นำคนนี้ก็จะสร้างทั้งหมู่บ้านนี่แหละครับให้เกิดความเจริญอย่างเท่าเทียมกันแต่ถ้าหากวันนี้มีการแข่งขันกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มคนที่1กลุ่มคนที่2กลุ่มที่2ได้กลุ่มที่1ไม่ได้กลุ่มคนที่2ก็พยายามที่จะสร้างให้กับพรรคพวกของตนเองมันเกิดการแข่งขันในการแข่งขันไม่ใช่บนพื้นฐานของศาสนาเนี่ยมันนำมาซึ่งการแตกแยกเยอะในสังคมนอกจากคนที่ไม่เอาอิสลามคือไม่เอาอิสลามเนี่ยยังไงมันก็รวมกันได้เพียงแต่อยากจะมีผลประโยชน์เพราะนั้นเรื่องของสินบนไม่ถูกต้องนะครับถ้าชุมชนของพี่น้องเป็นชุมชนที่มีมุสลิมเนี่ยนะครับทั้งหมดลงความเห็นกันครับพี่น้อง
ถ้าคนนี้เป็นคนที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาคนที่มีความสามารถใกล้เคียงกันเนี่ยมาเป็นผู้ช่วย ครับ มาเป็นคนทำงาน ฮะ แล้วค่อยสืบสานต่อในครั้งต่อๆไป ครับ ผมว่าเราน่าจะเห็นพลังของสังคมมุสลิมที่เข้มแข็งได้ ครับ นะครับ อาจารย์ครับจากคำถามเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเขาคิดอย่างนี้ไหมครับว่าในเมื่อเรารับสินบนมาก็บาปอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์ได้อธิบายไปเนี่ยเพิ่นรับมาแล้วเหมือนกับเป็นการฟอกเงินนะครับไปทำบุญส่วนอื่นอย่างเงี้ยเหมือนกับโรบินฮูดอาจารย์ครับเอาจากคนรวยมาให้คนจนอย่างเงี้ยแหละครับเขาคิดว่ามันน่าจะได้ไหมครับอาจารย์ จริงๆในวันนี้นะถ้ารับมาแล้ว ฮะ นะครับแล้วก็คนที่รับมาเนี่ยนะครับเขายังอยู่และเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้น ผมเสนออย่างนี้นะครับผิดถูกวัลลอฮุอาลัมนำเงินก้อนนี้นะครับส่งคืนเจ้าของแล้วก็สร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็หาข้อตกลงใหม่เพราะผมถือว่ามันไม่มีทางออกใดบนพื้นฐานของความผิด ฮะ นะครับวันนี้ถ้าเรารับมาแล้วเนี่ยใครทุกคนถ้ารับมาก้อนหนึ่งเป็นของชุมชน ฮะ นะแล้วเอาชุมชนเนี่ยส่งตัวแทนไปเจรจา ครับ กับคนที่ให้นะครับว่าเราเนี่ยเราจะไม่รับ เพราะฉะนั้นเขาเหมาะสมไหมล่ะ ฮะ ถ้าเขาเหมาะสมที่เขาจะได้เป็นผู้นำเอาเงินเนี่ยส่งให้เขาไว้ แล้วให้เขารักษาเอาไว้ เก็บเอาไว้รักษาแล้วก็เอาไว้ทำสาธารณประโยชน์หลังจากที่เขาได้มีอำนาจได้เป็น แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นก็แล้วแต่เขาจะเอากลับไปทำอะไร เราก็ดูสิว่าเขาควรจะเป็นไหมควรจะได้ไหมหรือมีคู่แข่งอื่นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างใหม่ เราต้องปรับได้ท่าทีของเราต้องยอมจำนวนให้กับหลักการศาสนาได้ ครับ นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ทุกวันนี้นะครับสังคมโดยเฉพาะการเมืองของบ้านเราเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ท่านก็ลองคิดง่ายๆแล้วกันนะครับเขาซื้อเราหัวละ500 200 1,000เนี่ยเวลาที่เขาเข้าไปแล้วเวลาเขาเอาคืนเนี่ยเขาไม่ได้เอาคืนแค่นี้นะครับเป็นพันล้านนะครับท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นแล้วผมเชื่อนะครับหลายๆคนก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่มันเป็นยังไง ผมก็คงไม่อยากจะพูดไปในรายละเอียดถึงเรื่องของสถานการณ์ของการบ้านการเมืองแต่อยากจะได้แง่คิดสักนิดนึงนะครับว่าเขายอมมาซื้อเสียงเราเนี่ยเขาซื้อเราด้วยราคาแค่เนี้ย500 บ้าง1,000 บ้าง200 บ้างอย่างเงี้ยนึกถึงเวลาที่เขาเป็น4 ปีแล้วเขาเอาคืนสิครับในงบประมาณในแต่ละเปอร์เซ็นต์ที่เขาเซ็นลงไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทุกวันนี้มันเกิดความวุ่นวายขนาดไหนลองคิดดูกันแล้วกันอันนี้ง่ายๆอยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้แง่คิดและผมอยากเห็นมุสลิมเป็นสังคมตัวอย่างที่อย่างที่อาจารย์อับดุลวาฮิดหวังประโยชน์ได้เรียนไปนะครับว่าเราควรที่จะสร้างกลุ่มของเราอย่างไรในการที่จะส่งให้เป็นตัวแทนของชุมชนในการที่จะเป็นตัวแทนในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับอาจารย์ครับคำถามถามมาอย่างนี้ด้วยนะครับมุสลิมะเนี่ยสามารถที่จะสมัครอบต.ได้ไหมครับอาจารย์จริงๆในเรื่องของความเป็นผู้นำในสังคมเนี่ยถ้าในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับในหมู่บ้านจริงๆถ้าเราจะบอกว่ามันไม่ใช่ผู้นำสูงสุดเนี่ยไม่เป็นไรนะเพราะผู้นำสูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายแต่นี่ผู้นำในหมู่บ้านในตำบลบ้านผมถามว่าในตำบลบ้านเราก็ยังมีผู้ชายอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่เนี่ยไม่สมควรหรอกแต่นักวิชาการบางคนนะเขาก็บอกว่าอ๋อแค่อบต.อย่างเดียวแค่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถือว่าไม่ใช่ผู้นำสูงสุดเป็นแค่ผู้นำในหมู่บ้านเล็กๆเองอย่างนี้ผมบอกว่าถ้าเป็นผู้นำสูงสุดอย่างอบต.เนี่ยผมก็ยังไม่ให้ผู้หญิงนะในความเข้าใจผมเนี่ยไม่ให้ผู้หญิงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นการรับผิดชอบตำบลทั้งตำบลแต่ถ้าหากว่าในตำบลเนี่ยสมมติว่าคุณอาชิมอยู่หมู่5ผมอยู่หมู่6ในหมู่6เนี่ยมีผู้หญิงสมัครอบต.ด้วยไม่ต้องไม่ได้ต้องไม่มีในหมู่5ของคุณอาชิมเนี่ยจะมีผู้หญิงสมัครอบต.ไม่ได้ต้องผู้ชายอย่างเดียวแต่ทีนี้ในหมู่5ของคุณอาชิมในหมู่ของผมเนี่ยในหมู่บ้านผมเนี่ยมีกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มที่เรียกกันว่ากลุ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตมีทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ผู้หญิงเป็นแกนนำของกลุ่มอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเพราะผู้หญิงเนี่ยสามารถจัดการได้ทำงานได้คล่องแคล่วไม่เป็นไรหรือกลุ่มที่เราจะบอกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นทูตสัตวไมตรีหรือว่าสัมพันธไมตรีระหว่างหมู่บ้านด้วยกันนะครับเป็นทูตที่เจรจาว่าเอาละมีกิจกรรมอะไรบ้างตั้งเป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเอาละเอากลุ่มเนี้ยให้ผู้หญิงเป็นแกนนำเนี่ยไม่เป็นไรเพราะมันเป็นกลุ่มเล็กๆภายใต้กลุ่มใหญ่อันเนี้ยได้แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้นำสูงสุดในหมู่บ้านแล้วก็ในชุมชนหรือกลุ่มใหญ่เงี้ยไม่ถูกต้องเพราะหะดีษของท่านนบีบอกไลยุฟลิฮะเกามุนวัลเราอัมรุฮิมอิมรอตุนคือกลุ่มชนเนี่ยถ้าหากว่าผู้นำผู้หญิงเป็นผู้นำเนี่ยเขาจะไม่ประสบความสำเร็จไม่มีทางแก้ไขไม่มีทางพัฒนาเพราะฉะนั้นมันมีจุดด้อยของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญเนี่ยมีมุสลิมะสมัครถ้าเราเลือกเนี่ยหากเลือกนี่จะผิดไหมครับอาจารย์พี่น้องครับถ้าในเมื่อหะดีษบอกว่าจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วถ้าเราเลือกมันก็ไม่มันเป็นการสนับสนุนในสิ่งที่ขัดต่อหะดีษของท่านนบีเรากำลังรวมพลังกันค้านนะครับรวมพลังกันต่อต้านหรือปฏิเสธหะดีษนะมันก็ไม่ถูกต้องนะครับครับก็อย่างที่อาจารย์อับดุลวาฮิดหวังประโยชน์ได้เรียนนะครับว่าถ้าผู้หญิงนะครับเป็นผู้นำในระดับสูงสุดเนี่ยมันก็จะเกิด
อะไรเกิดขึ้นบ้างผมคงไม่ต้องย้ำกันนะครับ แต่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้ไตร่ตรองได้คิดดูกันแล้วกันโดยเฉพาะมุสลิมเราเนี่ยนะครับเมื่อเราจะเอาหลักการของศาสนามันคือหลักการอย่างที่ผมเคยได้เรียนไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะที่เป็นมนุษย์เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเราคงจะไปเปลี่ยนแปลงหลักการไม่ได้เราเนี่ยต้องปฏิบัติตามหลักการโดยมีต้นแบบคือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยเป็นต้นแบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็อยากจะเรียนแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้พยายามใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรองในทุกๆอย่างที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ว่าที่มาที่ไปเป็นมาอย่างไรนะครับเพราะศาสนาอิสลามนั้นสอนไว้ทุกเรื่องราวอยู่แล้วและที่สำคัญอย่าละเลยในเรื่องของการเรียนรู้นะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ครับเราพูดถึงเรื่องของชีอะห์เรื่องของซุนนะห์นะครับก็มีท่านผู้ชมเนี่ยสงสัยในเรื่องของหลักของอะกีดะห์ของชีอะห์กับซุนนะห์เนี่ยแตกต่างกันยังไงอยากให้อาจารย์ได้อธิบายแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับชีอะห์เนี่ยละหมาด3เวลาเนี่ยมีเวลาไหนบ้างอยากให้อาจารย์ได้บอกจริงๆเราทยอยบอกกับพี่น้องได้นะครับแต่ว่าพี่น้องถามมาเพียงคำถามเนี่ยนะครับมันถูกแยกออกเป็นประเด็นแล้วเยอะว่าหลักการความเชื่อเป็นอย่างไรโครงสร้างเป็นแบบไหนละหมาดชีอะห์เป็นอย่างไรเนี่ยไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราท่านทั้งหลายเข้าใจได้เลยว่าที่มาเนี่ยนะครับดูเหมือนจะเหมือนกันนะครับแต่ความแตกต่างมันเห็นกันโดยสิ้นเชิงเอาไว้ครั้งต่อๆไปเนี่ยนะครับเราจะค่อยนำเอาคำถามเหล่านี้ที่ต้องอาศัยการอธิบายเนี่ยมาบอกกับพี่น้องกันแล้วก็มีคำถามหลายคำถามต่างที่เราเริ่มต้นกันมาเนี่ยมีคำถามที่จะถามแบบกว้างๆนะครับแล้วเราจะต้องทยอยมาบอกแต่ถามว่าการละหมาดของกลุ่มชีอะห์ที่มี3เวลาเนี่ยนะครับจริงๆเขาก็ยึดอัลกุรอานนั่นแหละชีอะห์จะยึดอัลกุรอานเพราะว่าเขาไม่มีรูปแบบหะดีษเหมือนกับเราพอหะดีษบุคอรีเขาก็ไม่รับมุสลิมเขาก็ไม่เอาคือหะดีษบุคอรีมุสลิมอบูดาวูดติรมิซีนะซาอิบนุมายะห์ทั้งหมดหะดีษที่เรายึดเนี่ยเขาไม่เอาเลยเขาปฏิเสธหมดเลยคนที่รายงานหะดีษทั้งหมดเนี่ยเป็นกาเฟรหมดเลยหะดีษของอบูฮุเราะห์ก็เป็นกาเฟรแล้วพี่น้องจะว่ายังไงเขาไม่รับเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าละหมาด5เวลาในกุรอานไม่ได้บอกว่า5เวลาเพราะ5เวลามันอยู่ในหะดีษเขาไม่รับหะดีษของเราเขาจะละหมาดเหมือนกับเราได้ยังไงในการละหมาดของเขายึด3เวลาเนี่ยนะครับก็คือ1ในตอนตอรฟัยนะฮาร์ละหมาดของเขาจริงๆมี2เวลานะครับตอรฟัยอันนะฮาร์เนี่ยก็คืออันหนึ่งแล้วก็บิลเลนแล้วก็บิลเขาเรียกอะไรนะตอรฟัยนะคือ2เช้ากับเย็นน่ะนะตอนเช้าก็จะมีละหมาดซุบฮีแล้วก็จะมีตอนเย็นก็จะมีละหมาดมักริบกับอิชาแล้วก็มีตอนกลางวันก็คือซุฮรกับอัสซัดแล้วมี3เวลาก็คือมีตอนนะฮาร์ก็คือกลางวันแล้วก็ตอรฟัยนะฮาร์ก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นตอรฟว่าตอนเช้ากับเย็นน่ะตอนเช้าก็มีซุบฮีตอนกลางวันก็มีซุฮรกับอัสซัดตอนกลางคืนก็มีมักริบกับอิชาเพราะฉะนั้นเขาจะละหมาดในเวลาเดียวกันจริงๆเอาละหมาด5เวลานั่นแหละแต่มาทำใน3เวลานี้เขาไม่ได้บอกซุฮรคือบ่ายคล้อยไปแล้วเงาเท่า2เท่าตัวแล้วเป็นอัสซัดไม่หรอกเขาจะเอาเวลา2เวลานี้มารวมกันคือบ่ายแก่ๆแล้วก็ละหมาดซุฮรกับอัสซัดรวมกันไปทีเดียวแล้วก็มักริบก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยรับขอบฟ้าไปหมดแล้วดาวประจำเมืองขึ้นแล้วคือมืดแล้วนั่นแหละเขาก็ละหมาดมักริบกับอิชารวมกันเขาจะมี3เวลาละหมาดนะครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้คุยกันเนี่ยนะครับเราไม่ได้ไปว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่นี่คือเป็นการอธิบายในเรื่องของความเข้าใจความรู้ในสิ่งที่เราควรต้องศึกษาในส่วนที่เราต้องทำความเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่าอย่าได้คิดเป็นอย่างอื่นว่าเรามาคุยกันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าด้วยความบริสุทธิ์ใจของตัวผมเองรวมทั้งท่านอาจารย์นะครับว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยกันนี้เราอยากให้เกิดความเข้าใจให้เกิดการเรียนรู้ว่าหลักการของอิสลามนั้นบอกไว้อย่างไรแนวทางของอิสลามแก่นแท้ของอิสลามนั้นมีอย่างไรมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อะไรที่มันทำให้มากระทบในเรื่องของมุสลิมเราที่จะหลงทางเนี่ยเราก็ต้องพูดคุยกันต้องบอกกล่าวกันเพราะนี่เป็นหน้าที่ของผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของศาสนาที่ต้องแนะนำบอกกล่าวตักเตือนแต่เราก็ไม่ได้ไปกล่าวหาใครหรือกลุ่มใครคนใดคนหนึ่งนะครับนี่เป็นการศึกษาแล้วก็เป็นการทำความเข้าใจกันนะครับท่านผู้ชมครับและอย่าลืมนะครับ4เลขหมายกำลังขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับฝากคำถามของท่านเข้าสู่รายการได้เพื่อให้เรานั้นได้เกิดการเรียนรู้และที่สำคัญรายการไขข้อข้องใจทาง TMTV นี้ได้เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านได้มีส่วนร่วมนะครับกับรายการด้วยการส่งคำถามของท่านเข้าสู่รายการและคำถามของท่านในแต่ละท่านที่ส่งกันเข้ามานี่นะครับเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอีกหลายๆท่านที่รับชมรายการอยู่ทางบ้านในขณะเดียวกันท่านที่ยังไม่เคยถามเข้ามาถ้ามีคำถามยังสงสัยถามเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ครับจากนราธิวาสครับคำถามนี้หลังละหมาดวันศุกร์ควรละหมาดซุนนะห์หรือไม่ครับอาจารย์ละหมาดวันศุกร์เนี่ย
ไม่มีสุนนะก่อนละหมาด ครับ คือสุนัตก่อนละหมาดวันศุกร์เนี่ยไม่มี ฮะ แต่มีละหมาดตะฮิดุลมัสยิด ฮะ หรือละหมาดสุนนะมุตลักนะครับพี่น้องเข้าไปในมัสยิดแล้วละหมาด2 เราะกาตเรื่อยไปจนกว่าคอเตบจะขึ้นมิมบัตอันนี้มี แต่ถ้าเกิดว่าอาซานแล้วเราเนียดว่าเป็นละหมาดสุนนะก่อนละหมาดวันศุกร์เนี่ยไม่มี เมื่อไม่มีแล้วพี่น้องก็ไม่ต้องทำนะแล้วก็ไม่ต้องถามด้วยว่าถ้าทำแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรไหมก็ถ้ามันไม่ใช่ศาสนามันก็เป็นสิเป็นสิ่งที่อุตริขึ้นมา แต่ถ้าพี่น้องถามว่าหลังจากละหมาดวันศุกร์มีสุนนะละหมาดสุนัตไหมมีนะครับมีละหมาดสุนัตละหมาดแบบไหนล่ะละหมาดสุนัตหลังวันศุกร์เนี่ยถ้านบีบอกว่าถ้าทำที่มัสยิด2 เราะกาตให้กลับไปทำที่บ้านอีก2ให้กลับไปทำที่บ้านอีก2แต่ถ้าเราไม่ทำหลังที่มัสยิดหลังจากละหมาดสุนัตแล้วเรากลับไปทำที่บ้านเราทำ2แต่ถ้าเราทำที่มัสยิดอย่างเดียวทำ4คือละหมาดทีละ2นะครับมีรายงาน4ทีนี้ทัศนะของนักวิชาการเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นละหมาดสุนัตเราทำแค่2ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถือว่าถ้าเราไม่ทำก็ไม่ผิดแต่ถ้าเราจะทำ2ได้ไหมก็ได้นักวิชาการเขาบอกก็วัลลอฮุอาลัมถือว่ามีเอาเป็นว่ามีละหมาดสุนัตหลังจากละหมาดวันศุกร์นะแต่รูปแบบที่มีปรากฏในหะดีษเนี่ยนบีบอกว่าถ้าทำที่มัสยิด2นะก็กลับไปทำที่บ้านอีก2แต่ถ้าไม่ทำที่มัสยิดกลับไปทำที่บ้านก็ทำ2เพราะนบีบอกอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าจะทำที่มัสยิดอย่างเดียวแล้วไม่กลับไปทำที่บ้านก็ทำ4ก็แสดงว่าเหมือนกำลังจะบอกว่ามันมี4 เราะกาตนะก็คือจะยังไงก็ได้ทำเถอะครับนักทัศนะของนักวิชาการเขาก็บอกว่าถ้า2 เราะกาตก็ได้ไม่เป็นไรถือว่าทำได้ครับอาจารย์ครับเวลาอาบน้ำละหมาดเนี่ยต้องกล่าวบิสมิลลาห์หรือว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอาจารย์พอดีได้มีการค้นคว้าในเรื่องนี้พอดีนะครับเคยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับจากการค้นคว้าดูในทัศนะของนักวิชาการนะครับกับตัวบทหะดีษว่าท่านนบีเนี่ยนะครับพูดคำว่าบิสมิลลาห์ในสถานที่ใดบ้างแล้วนบีพูดคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมในที่ใดบ้างแล้วในแต่ละที่เนี่ยเป็นอย่างไรพี่น้องลองนึกนะในรายละเอียดของศาสนาเนี่ยมีเยอะความละเอียดอ่อนมีเยอะจริงๆแล้วพี่น้องอาจจะมองเป็นเรื่องปกตินะครับบางคนบอกว่ากล่าวซุบฮานัลลอฮ์นบีบอกเอากล่าวคำว่ากล่าวตัสบียะห์คำว่ากล่าวตัสบียะห์ไม่ได้มากล่าวคำว่าตัสบียะห์แต่มันคือนิยามของคือการชื่อของคำว่าซุบฮานัลลอฮ์เพราะนั้นบางคนบอกว่าที่นบีบอกให้กล่าวบิสมิลลาห์น่ะนบีหมายถึงบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเอาอย่างนี้ถ้าพี่น้องเข้าใจว่าการกล่าวบิสมิลลาห์เนี่ยคือการกล่าวคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องลองไปหาคำอธิบายมาลองไปหาตัวอย่างมานะครับว่ามีนักวิชาการในยุคของชาวสลับมีไหมซอฮาบะห์หรือตาบีอีนที่เขาบอกว่านี่แหละเขาบอกให้กล่าวนามของอัลลอฮ์กล่าวนามของอัลลอฮ์คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยให้กล่าวเต็มๆเนี่ยลองไปหามาเหมือนกับเมื่อก่อนเราสอนลูกเราคุณฮาชิมบอกว่าอ้าวลูกก่อนจะกินอาหารให้กล่าวบิสมิลลาห์นะเราก็กล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแต่ไปปรากฏไปค้นคว้าดูในหะดีษแล้วเนี่ยไม่มีหะดีษบอกว่าก่อนจะรับประทานอาหารให้กล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนบีบอกว่าให้กล่าวบิสมิลลาห์เฉยๆยาฟุลานกุลบิสมิลลาห์นี่เด็กน้อยอย่าเอามือไปกินแกว่งหน้าอาหารอย่างนั้นก่อนจะกินนะบิสมิลลาห์ก่อนหรือซัมมิลลาห์คือกล่าวนามของอัลลอฮ์ก่อนเพราะฉะนั้นการกล่าวนามของอัลลอฮ์ก็คือการกล่าวว่าบิสมิลลาห์เพราะฉะนั้นมีปรากฏเนี่ยมีการค้นคว้าวิจัยผมไปค้นคว้าดูเนี่ยนะครับมีเยอะมากเป็นร้อยในร้อยบทของหะดีษที่พูดถึงเรื่องของการกล่าวคำว่าบิสมิลลาห์คือจำกัดแค่คำว่าบิสมิลลาห์เฉยๆมีเยอะมากเลยเช่นเข้าห้องน้ำกล่าวบิสมิลลาห์นะครับตอนจะนอนกับภรรยากล่าวบิสมิลลาห์จะทานอาหารบิสมิลลาห์ให้การกล่าวบิสมิลลาห์กล่าวแค่เพียงคำเนี้ยอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมล่ะมีนบีเริ่มต้นการเขียนจดหมายในหะดีษบอกว่านบีเนี่ยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมินมุฮัมมัดอิลามะลิกกอยซัรอะไรเงี้ยจากมุฮัมมัดบิสมิลลาฮิรเราะฮีมนะเขียนยาวเลยแสดงว่ามีการพูดมีการกล่าวอุซูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเช่นจงออกสงครามเวลาจะออกสงครามเนี่ยนะครับเวลาเคลื่อนทัพเนี่ยนบีบอกว่าอุซูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมออกสงครามจงทำญิฮาดจงต่อสู้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิเนี่ยมีการกล่าวมีเพียงไม่กี่ที่หรอกครับที่เหลือเนี่ยแค่จำกัดคำบิสมิลลาห์เฉยๆผมถือว่าถ้าเราจะยึดตามตัวบทเนี่ยกล่าวแค่เพียงบิสมิลลาห์ก็พอแต่ถ้าเราจะเข้าใจเนี่ยต้องหาแนวร่วมจากนักวิชาการจากคนที่เขาเข้าใจถ้ามีใครในกลุ่ม
ลุ่มซอฮาบะห์เขาหมายถึงคำเนี้ยเขาหมายถึงคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเราก็ทำสิแต่วันนี้ผมเนี่ยวัลลอฮุอะลัมยังไม่พบเพราะนั้นเราก็จะให้คำว่าบิสมิลลาห์เฉยๆเพราะนั้นเวลาเราอ่านละหมาดที่นบีบอกว่าลาวูดูอะลิมันลัมยัซกุริสมัลลอฮิอะลัยก็คือไม่ถือว่าเป็นการอ่านละหมาดนอกจากจะกล่าวนามของอัลลอฮ์อิสมัลลอฮ์ก็คือบิสมิลลาห์ก็กล่าวแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้ามันมีบทหะดีษให้เรากล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเราก็ค่อยทำเราก็ค่อยกล่าวเหมือนกับคำว่าให้สลามคุณฮาชิมถึงเวลาพบกับท่านผู้ชมคุณฮาชิมกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แต่คุณฮาชิมไม่ได้ใส่อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์เพราะตะอาลาไม่มีอยู่ในตัวบทหะดีษเราจะคำนี้เป็นอิบาดะห์เป็นคำที่เป็นตัวบทของหะดีษที่บอกว่าถ้าคุณจะให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมได้10ความดีถ้าคนรับอยากจะได้มากกว่าก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ไม่ได้มีตะอาลาอันนี้เป็นตัวบทหะดีษเป็นเตากีฟเป็นตัวบทที่เป็นนัสไม่สามารถเติมได้เพราะฉะนั้นผมให้สลามกับท่านผู้ชมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ผมได้20ถ้าพี่น้องรับว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์พี่น้องก็ได้20แต่ถ้าพี่น้องใส่วะบะเราะกาตุฮ์ได้30ไหนละตะอาลาเรากำลังเข้าใจเองว่าใส่ตะอาลาถ้าพี่น้องเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ศาสนามันอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจบิสมิลลาห์เราก็ใส่ไปอีกสิบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมุลกอฟูรุรเราะฮีมุลวะดูดมันไม่ใช่ไงมันมีตัวบทของมันอยู่คำว่าบิสมิลลาห์ที่อยู่ในอัลกุรอานอันนี้ขออนุญาตอีกนิดหนึ่งช่วงหลังๆนี่จะยาวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยในอัลกุรอานเนี่ยเขาเอาไว้ขั้นในระหว่างซูเราะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเริ่มต้นอ่านกุรอานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมุลกอฟูรุรเราะฮีมุสซะมีอุลอาลีมเราก็กราบไปมันไม่ได้ไงมันมีตัวบทของมันอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่เติมพี่น้องเราต้องไม่เติมเราต้องให้มันมีความจำกัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาซุบฮานะฮูวะตะอาลามันใส่ไม่ได้อะเพราะมันมีข้อจำกัดอยู่เพียงแค่นี้นะครับอาจารย์แล้วที่มาของการที่เติมตาลาวะบะเราะกาตุฮ์นี่มันจากตรงไหนครับอาจารย์คือในความเข้าใจของคนเนี่ยนะครับความเข้าใจโดยเฉพาะเลยไปไม่ถึงซอฮาบะห์ตาบีอีนหรอกครับมันอยู่ในยุคหลังๆนี่แหละของนักวิชาการเขาเข้าใจว่าน่าจะใส่ไม่มีตัวบทไม่มีคำสอนนะครับครับท่านผู้ชมครับผมก็เคยได้เรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่าศาสนาอันบริสุทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะคิดเองประมาณเองว่ามันน่าจะได้เพราะว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของอัลลอฮ์ได้กำหนดมาได้บอกผ่านจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราผ่านมาแล้วว่าเราต้องปฏิบัติอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้อะไรที่เป็นเรื่องของอิบาดะห์เรื่องของการที่เราต้องกระทำเนี่ยนะครับบอกไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบางทีคิดว่ามันน่าจะดีแต่ถ้ามันน่าจะดีแล้วมันไม่ถูกต้องตามหลักการมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเกิดว่าเราทำตามหลักการของศาสนาแล้วนะครับปัญหามันไม่เกิดแน่ในสังคมของเราก็จะไม่เกิดความวุ่นวายขอให้เราเนี่ยยึดแบบเดียวกันคือยึดกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ผมเชื่อว่าความวุ่นวายความแตกต่างทางด้านความคิดมันก็คงจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเรียนกับท่านผู้ชมผ่านรายการตรงนี้นะครับว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องหันกลับมาในที่นี้หันกลับมาเพื่อที่จะดูตัวบทหลักการของอิสลามนะครับว่าอิสลามบอกอะไรอิสลามสอนอะไรกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ว่าอย่างไรตรงนี้แหละครับที่เราต้องตระหนักกันให้มากๆแล้วความไม่เข้าใจมันก็จะน้อยลงและความที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันการที่เราจะเป็นประชาชาติตัวอย่างที่เราคุยกันนักกันหนาว่ามุสลิมนั้นเป็นประชาชาติตัวอย่างมันต้องเกิดจากความเข้าใจที่เป็นจุดมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่ากิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นี่คืออยากจะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับจากขอนแก่นนะครับคนข้างบ้านกลับจากทำฮัจญ์เคร่งครัดเรื่องศาสนามากแต่กลับสอนลูกให้ทำร้ายผู้อื่นเราควรขอดุอายังไงดีครับอาจารย์พี่น้องที่รักครับถ้าหากว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นจริงๆผมว่าเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วแหละเพราะว่าเราไปทำฮัจญ์เนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเราเองนะครับว่าเราไปทำฮัจญ์มาแล้วเราจะต้องรักษาความดีงามเพื่อให้ฮัจญ์เนี่ยได้รับความจำเริญแต่แล้วเนี่ยเรากำลังจะสอนลูกเนี่ยให้ด่าทอคนอื่นมันไม่ใช่มันอยู่ที่พื้นฐานของความดีในตัวเราแสดงว่าเหมือนกับเราจะไปทำฮัจญ์เนี่ยเพราะเรามีสตังค์เราวาญิบจะต้องไปแต่มันไม่ได้หมายความว่ากลับมาแล้วคนที่ทำฮัจญ์จะไม่มีความผิดก็อาจจะมีความผิดได้นะครับแต่ความผิดเหล่านี้นะครับอย่าเอาไปผนวกกับการทำฮัจญ์เลยเราจะไปบอกว่าคนคนนึงทำชั่วเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยละหมาดตั้งเยอะแล้วไปทำชั่วอีกคือการทำดีเนี่ยนะครับจะไม่เกี่ยวกับการทำชั่วหมายถึงคนที่ไปทำฮัจญ์แล้วหรือคนที่บวชแล้วนะครับจะด่าคนอื่นไม่ได้ถ้าการด่าหรือการสอนลูกในทางที่ผิดก็มันเป็นความผิดเราก็ตักเตือนกันอย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องฮัจญ์นะครับ
อย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆบางทีคนที่เรียนรู้ศาสนา เข้าใจอัลกุรอานเข้าใจหะดีษแต่ความผิดพลาดก็ยังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความผิดก็คือช่วงอีหม่านอ่อน ถ้าความดีมาก็ช่วงอีหม่านเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นช่วงที่พี่น้องเนี่ยอีหม่านอ่อนก็ได้ ก็เลยสอนลูกไปให้ไปว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเราซอบัตสิครับพี่น้องอดทนให้อภัยแล้วก็หาทางทำดีให้ได้สังคมเราจะต้องมีคนที่เป็นผู้รู้เนี่ยคอยพูดอยู่สอนอยู่ตลอดเวลาหากิจกรรมอะไรก็ได้ให้คนในสังคมเนี่ยมาทำร่วมกันตลอดเวลาเพื่อเราจะได้มีความรักกันมากขึ้นถ้าเราแข่งขันกันเรารวยกันแล้วก็แยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกแบบนี้แหละเพราะนั้นช่วยกันให้อภัยกันยิ่งในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าวิกฤตของน้ำท่วมเนี่ยนะครับอย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเลยนะครับแบ่งพวกเลยเรามารักกันดีกว่าช่วยให้คนไทยเนี่ยมีความอบอุ่นดีกว่านะครับอาจารย์ครับคำถามนี้อยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องนี้ครับอาจารย์นับซูอัมมารอนะครับนับซูลาวามะนับซูมุตตะมาอินนะครับอาจารย์จริงๆแล้วนับอารมณ์เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าหนึ่งนับซุนอัมมารอลาวามะหรือมุตมะอินนะมันเป็นอารมณ์ของ3ระดับนะครับจริงๆแล้วก็คือมุตมะอินนะดีที่สุดนะครับมีตุมะนีนะนับซุนลาวามะเนี่ยก็คืออารมณ์ไฟต่ำนะครับก็มีอารมณ์ก็หลากหลายของอารมณ์นี่แหละครับชีวิตของตัวเองเนี่ยในตามหลักการกุรอานก็คือมีประเภทของอารมณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับเอาไว้วันหลังเนี่ยผมจะเอาตัฟซีรแล้วก็นักวิชาเอารายละเอียดของอายะห์กุรอานเนี่ยมาให้พี่น้องนะครับอันนี้ฝากไว้ติดเป็นการบ้านนะครับแล้วจะมาคุยกับพี่น้องแต่เขาจะหมายถึงระดับของอารมณ์อย่างเช่นพี่น้องเอาแต่ใจตัวเองนะครับนี่ก็อัมมาระตุนบิสุนะคือมีแต่คิดชั่วอย่างเดียวคิดเลวอย่างเดียวนะครับก็อารมณ์ที่ถูกตำหนิอารมณ์ที่แตกต่างกันไปอินชาอัลเลาะห์เราคุยกันในครั้งต่อๆไปได้นะครับครับผมอาจารย์ครับจากสตูลนะครับถามอย่างนี้ครับอาจารย์มีลูกอายุ5 ปีเสียชีวิตไปแล้วเราทำกุรบานให้ได้หรือไม่ครับอาจารย์พี่น้องครับการทำกุรบานเนี่ยนะครับให้กับพี่น้องของเราให้กับลูกนะครับที่อายุ5 ขวบที่เสียชีวิตไปแล้ว5 ขวบเนี่ยเขายังเป็นเด็กนะครับไม่ต้องทำอะไรให้เขาเนี่ยเขาก็เป็นฟิตเราะห์นะครับเด็กเหล่านี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นคนที่ช่วยปกป้องเราให้พ้นจากไฟนรกในวันกิยามะห์ก็ได้นะครับเพราะเขาบริสุทธิ์อยู่ถ้าหากว่าเราอยากจะให้ลูกของเราเนี่ยไปรอเราในวันกิยามะห์คอยปกป้องเราไม่ให้เราตกนรกเนี่ยนะครับไม่ต้องคิดทำในสิ่งที่ไม่ได้มีคำสั่งในศาสนาก็ได้ที่พี่น้องถามอย่างเนี้ยนะครับผมเข้าใจว่าพี่น้องรักแต่เขาบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับเขายังไม่ได้อากินบาเล็กยังไม่ได้ถูกกำหนดให้ต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นเขาตายไปเนี่ยเขาอยู่บนความบริสุทธิ์อยู่เหมือนผ้าขาวแล้วนะครับพี่น้องสบายใจได้แต่ถ้าหากว่าตัวของพี่น้องเองดีกว่าวันเนี้ยนะครับมัวแต่นึกถึงคนอื่นเนี่ยตัวเองในวันนี้สมบูรณ์หรือยังอันนี้ผมไม่ได้ตำหนินะอันนี้เรียนตรงๆกับพี่น้องว่าถ้าเราละหมาดเนี่ยยังไม่ตรงเวลาเราละหมาดยังไม่ครบยังมีตำหนิยังมีติฉินนินทายังดูละครผมว่าเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้ตัวเองได้รับความดีงามดีกว่าแล้วคนที่จะได้รับเงื่อนไขนะครับจากการชะฟาอะห์ของลูกในวันกิยามะห์เนี่ยลูกได้สิทธิและได้อนุญาตจากอัลลอฮ์แต่เราเนี่ยจะได้รับอนุมัติได้รับความพึงพอใจให้ลูกชะฟาอะห์ในวันกิยามะห์หรือเปล่าอยู่ที่ว่าเราในวันนี้เนี่ยทำตัวดีหรือเปล่าทำตัวให้อัลลอฮ์รักหรือเปล่ามีชีริกหรือเปล่าถ้าอัลลอฮ์ไม่พอใจให้ลูกแล้วลูกก็ช่วยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเป็นห่วงตัวเองนะครับถ้าลูกตัวเล็กๆถ้าแล้วเสียชีวิตไปเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ลูกไปก่อนแล้วครับผมครับงั้นแสดงว่าทำซอดะกอฮ์เนี่ยได้ไหมอาจารย์จะถึงไหมเขาถามว่าถ้าทำซอดะกอฮ์ให้เนี่ยถึงไหมอาจารย์คือตรงนี้ไม่มีตัวบทหลักฐานนะครับผมไม่ยืนยันกับพี่น้องว่าถึงหรือไม่เพียงแต่วันนี้พี่น้องมีอย่างเดียวคือขอดุอาให้แล้วขอดุอาให้เนี่ยไม่ต้องขออภัยโทษด้วยเพราะดุอาคุณอาชิมเด็กที่เสียชีวิตไปเนี่ยเราไปยืนละหมาดเนี่ยเขาไม่ได้อ่านดุอาบทอัลลอฮุมักฟิรละฮูวะรฮัมฮูวะอาฟิฟันฮูนะเขาขอดุอาในลักษณะที่เด็กคนนี้ไปก่อนแล้วอัลลอฮ์เมตตาอยู่แล้วเพราะนั้นจะมีลักษณะเฉพาะเพราะนั้นถ้าพี่น้องจะทำผมบอกว่าถ้าไม่มีตัวบทคำสอนยืนยันเนี่ยผมไม่ยืนยันกับพี่น้องว่ามันจะได้รับเพราะมันไม่ใช่หลักการเพราะนั้นถ้าเกิดใครจะมาบอกว่าทำแล้วได้ทำไปเถอะต้องมีคำสั่งมายืนยันเรื่องศาสนาต้องมีคำสั่งเราถึงจะทำได้แต่ถ้าไม่มีคำสั่งทำไม่ได้เราจะมาบอกว่าไม่มีสดไม่มีข้อห้ามทำเถอะไม่มีข้อห้ามคิดอย่างนี้ผิดครับกับเรื่องศาสนาถ้าอย่างนั้นเราบอกว่าเนี่ยฉันจะละหมาดมักริบสัก8 รอกอะอ์เอาทำไมละหมาด8แล้วก็ให้ละหมาด3ก็ไม่มีข้อห้าม
มันไม่มีความสั่งห้ามอ่ะเขาสั่งให้ทำ3ก็จริงอยู่แต่ฉันจะทำ8อ่ะ ฮะ ก็เราไม่พบข้อห้ามเพราะฉะนั้นศาสนาก็จะพังไง ครับ เพราะฉะนั้นศาสนาถ้าเป็นเรื่องศาสนาทำตามคำสั่ง ถ้าไม่มีคำสั่งเราไม่ทำ ครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องดุนยาเรื่องการดำเนินชีวิต ในเรื่องของการใช้ชีวิตดุนยาเนี่ยให้เราทำไปจนกว่าจะมีข้อห้าม ครับ คุณอาชิมจะปลูกบ้านยังไงก็ได้ อ่า แต่ถ้าปลูกบ้านแล้วคุณอาชิมบ้านของคุณอาชิมไปบังทางลมของคนอื่นศาสนาห้าม ครับ อย่างเนี้ยเราถึงจะเอาหลักการมาบอกข้อห้ามมี ครับ นะครับ ครับอาจารย์ครับจากศูนย์หลวงนะครับถามอย่างนี้ครับอาจารย์ เราเนี่ยจะทำกุรบานให้ภรรยา หรือหากจะทำกุรบานให้ครอบครัวต้องเนียดยังไงครับอาจารย์ การเนียดคือการตั้งใจ ครับ เนี่ยวันนี้ที่พี่น้องตั้งใจจะทำนั่นแหละพี่น้องเนียดแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าพี่น้องจะกล่าวตอนเชือดยังไงเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะการกล่าวตอนเชือดกับการเนียดคนละอย่างนะ อ่า แล้วก็ไม่ใช่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยงั้นฉันจะละหมาดฉันก็ต้องกล่าวเหมือนกันสิการละหมาดเนี่ยมันคือการกล่าวตักบิรอัลลอฮฺอักบัร ครับ แต่พี่น้องตั้งใจนะตั้งใจแล้วตั้งใจจะละหมาดทีนี้คนที่ตั้งใจจะเชิดกุรบานจะทำกุรบานให้ตัวเองให้กับลูก นั่นแหละที่พี่น้องตั้งใจนั่นแหละนั่นคือการเนียด ครับ คนที่จะตั้งใจเชื่อกุรบานแล้วก็จะให้ตัวเองให้ลูกให้ภรรยา นั่นแหละคือการเนียดไม่ต้องกล่าวอะไรละยกเว้นไว้ตอนเชือดเวลาเชือดเนี่ยโดยทั่วๆไปที่มีเกี่ยวกับกุรบานเราก็ต้องกล่าวบิสมิลลาห์อยู่แล้วใช่ไหม ครับ กล่าวบิสมิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรอยู่แล้ว แต่ว่าวันที่เราเชือดกุรบานเนี่ยบิสมิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮุมะอันนะฮาดามินนีมินอะฮลีมินซาวจติมินอาลาดีอย่างเงี้ยโอ้อัลลอฮ์เนี่ยโดยพระนามของอัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรอันนี้เป็นกุรบานของฉันแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูก ครับ ๆให้พูดอย่างเงี้ยได้ ครับ เนี่ยพูดเป็นภาษาอาหรับภาษาไทยอย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไร ฮะ เพราะนั้นคือตอนเชือดไม่ได้เกี่ยวกับเนียดนะครับ เพราะมันเป็นการเชือดเหมือนกับคนจะเชือดไก่เนี่ยจะต้องเนียดยังไง ไม่ต้องเนียดกล่าวบิสมิลลาห์เพราะมันคือการกล่าวนาม ฮะ ขณะเชือด ครับ เพราะฉะนั้นการเชือดกุรบานคือการกล่าวอัลลอฮ์บิสมิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรแล้วก็บอกกับอัลลอฮ์อัลลอฮุมะฮาดาอันนีนะอันนีแล้วก็ละกะ ครับ เพื่ออัลลอฮ์หรืออันเซาจตีหรืออันอะฮลีจากฉันจากภรรยาและครอบครัวเพื่อพระองค์ ครับ อย่างเนี้ยแล้วก็บิสมิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรเนี่ยได้ ครับ นะครับ ครับต่อเนื่องจากกุรบานครับอาจารย์เขาถามนี้ครับกุรบานเนี่ยเจ้าของรับประทานเนื้อได้ไหมครับอาจารย์ ได้ครับฮาลาลกินได้ ครับ นะครับ อาจารย์คำถามต่อมานะครับถามอย่างนี้ครับ หมวกที่มีปีกข้างหน้า เราจะสวมใส่ได้ไหมครับ เป็นคำถามที่ผมนึกย้อนกลับไปเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้ว ครับ เพราะอะไรรู้ไหมที่บอกว่า 20 ปีที่แล้วเนี่ยเพราะผมเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ย ครับ ในมหาวิทยาลัยที่ผมอยู่เนี่ยเขาจะฮุกมคนที่ใส่หมวกแก๊ปเนี่ย ฮะ เป็นพวกตะชับบุฮ์บิลกุฟาร์อันนี้เรียนตรงๆกับท่านผู้ชมเลยนะเพราะเขาถือว่าที่มาของหมวกแก๊ปเนี่ยที่ใส่หมวกแล้วจะมีปีกข้างหน้า เป็นที่มาของยะฮูดของยิวนะครับแล้วคนส่วนใหญ่เป็นกาเฟรที่เขานิยมใส่ ครับ เพราะฉะนั้นในมหาวิทยาลัยคือที่นั่นเนี่ยเขาจะห้ามที่ผมอยู่ในมาเลอุบักเขาจะห้าม แล้วใครที่ใส่เนี่ยจะมีพฤติกรรมที่เหมือนกับคนวัยรุ่นของตะวันตกเขาจะห้าม แต่ทีนี้เนี่ยนะครับดูในภาพรวมของชาวโลกแล้ว จริง ๆ บางทีโรงเรียนศาสนาก็ทำหมวกออกมา เพราะฉะนั้นมากลับมาอยู่ในบ้านเราภาพเหล่านี้มันไม่เป็น ฮะ มันบอกไม่ได้ว่าคุณเรียนแบบกาเฟสหรือไม่เรียนแบบ ครับ แล้วในบ้านเราในบางครั้งเนี่ยมันเป็นการใส่เพื่อป้องกันไม่ให้แดดเนี่ยเผาหน้า ครับ นะครับผมก็เลยมาเปรียบเทียบดูมันก็หุกกลมไม่ได้ ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เขามีความเคร่งครัด มีจุดยืนของเขาว่าเขาจะไปเรียนแบบเขาก็ไม่ต้องใส่ ครับ แต่คนที่เขาใส่แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาอื่นนะครับแล้วมันก็บอกไม่ได้ชัดเจนว่าอันเนี้ยมันเป็นเครื่องเขาเรียกอะไรนะอาภรณ์หรือเครื่องประดับ หรือเป็นเสื้อผ้าหรือเป็นหมวกของกุฟาร์มุชริกีนมันไม่ได้มีสัญลักษณ์ 100% เนี่ยก็ไม่เป็นไร ครับ นะครับ อันนี้รวมถึงหมวกที่เหมือนคาวบอยด้วยไหมครับอาจารย์ จริงๆนั่นแหละมันคือปัญหาที่จะบอกว่ามันใช่ไหมจริงๆหมวกคาวบอยหรือไม่คาวบอยมันก็บางคนก็ใส่ ฮะ บางทีชาวนาก็ใส่ ครับ แต่ว่าวัสดุที่ทำมาอาจจะแตกต่างกัน ไม่ได้เอามาจากหนังเอามาจากพวกวัชพืช เอามาจากเศษไม้ ครับ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้หรือบางทีชาวนาอาจจะใส่ให้มันไม่ให้แดดมันโดนหน้าไปทั้งหมด แต่คาวบอยใส่แล้วก็มันยกปีกข้างขึ้นมา ครับ ก็วันละอาลัมนะครับถ้าเราเจตนาไม่ได้ไปเรียนแบบเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ครับ นะครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสำหรับคำตอบในค่ำคืนนี้นะครับคำถามนี้จากหัดใหญ่อาจารย์ครับ กรรมการมัสยิดนะครับมาเก็บเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือน้ำท่วมหลังละ 100 เหมือนกับเป็นการบังคับ แต่การทำบุญเนี่ยถ้าหากไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยจะดีกว่าหรือเปล่าครับ ผมว่าอยู่ที่ข้อตกลงนะครับ พี่น้องครับในวงเล็บนะวัลลอฮุอาลัมแต่ผมจะบอกว่ามันอยู่ที่ข้อตกลง แม้ว่าการทำบุญการซอดาเกาะห์การบริจาค
มันอยู่ที่เจตนาของเราว่าเราจะทำเท่าไหร่ไม่ต้องกำหนดได้ไหมทีนี้ถ้าไม่กำหนดเราจะสามารถบริจาคได้ไหมที่ผมจะบอกคุณอาชิมในเมื่อตอนต้นของรายการที่จะเอาเงินซะกาตไปให้เนี่ยเรากำลังบอกว่าเอาทรัพย์ที่เรามีอยู่เนี่ยให้แต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยถามว่าจะเรียรายในหมู่บ้านครอบครัวละ100เนี่ยผมว่าคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยเขาคงกำหนดแล้วว่า100 บาทเนี่ยคงไม่ได้ยากอะไรนะคงไม่ได้แต่ละครอบครัวคงไม่ได้ลำบากมากก็กำหนดไว้ถ้าพี่น้องบอกว่ากลัวจะไม่ทำไมต้องกำหนดด้วยไม่กำหนดได้ไหมมันอยู่ที่เจตนามากกว่าถ้าพี่น้องวันนี้เนี่ยบอกว่าฉันไม่มีนะไม่มีจริงๆฉันมี50 บาทพี่น้องก็ให้ไม่ต้องพูดอะไรเลยให้50 บาทมีแค่นี้เขาก็ไม่ได้บังคับเพราะกรรมการหมู่บ้านเขาจะรู้ว่าครอบครัวไหนสะดวกหรือไม่สะดวกหรือถ้าพี่น้องบอกว่าเขาคิดแค่100แต่เรามีอยากจะให้มากกว่าพี่น้องก็ให้ไปเลยแต่ทำไม่ไว้ใจกรรมการหมู่บ้านก็ลงบันทึกหน่อยนะครับมีใบเสร็จอะไรรับรองสักนิดนึงนะครับออกมาเป็นการยืนยันแต่ถ้าเราจะให้เนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่เจตนาถามว่าพี่น้องพูดถูกไหมว่าไม่กำหนดได้ไหมถ้าไม่กำหนดได้นะดีไม่กำหนดนะดีถูกต้องที่สุดเลยนะพี่น้องเราจะร่วมกันนะครับรณรงค์บริจาคนะครับรับบริจาคเพื่อไปช่วยเหลือกับเด็กกำพร้าตามความศรัทธาของพี่น้องตามความศรัทธานะไม่ใช่ตามความมีเพราะบางคนมีเยอะแต่ศรัทธาน้อย หรือว่าเอาตามความมีบางคนมีมากแต่ไม่ให้เอาศรัทธาแล้วกันว่าใครคิดอยากจะบริจาคเท่าไหร่ก็ช่วยกันไปอย่างที่พี่น้องถามมานะถูกต้องถ้ามีโอกาสนะช่วยคิดได้พี่น้องอาจจะเป็นผู้หญิงที่คิดที่ถามมาก็ช่วยคิดได้อย่างนี้ไม่ดีเหรออิหม่ามกรรมการท่านผู้นำเราไม่ต้องกำหนดได้ไหมทุกคนเนี่ยยินดีจะช่วยใช่ไหมแต่ใครมีมากช่วยมากได้ไหมไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่ากำหนดแล้ว100ดีกว่าทุกคนช่วยได้ก็ให้ไป100นะครับแต่เราอาจจะให้เสริมไปก็ไม่เป็นไรครับผมครับอาจารย์ครับคำถามนี้นะครับสืบเนื่องจากคำถามเรื่องที่ว่าเราถามเรื่องของการทำหมันนะครับก็ถามอย่างนี้ครับคลอดลูกโดยการผ่าและหมอทำหมันเลยเนี่ยผิดหลักหรือไม่ครับอาจารย์จริงๆโดยสามัญแล้วเนี่ยนะครับจิตสำนึกหรือเขาเรียกว่าอะไรนะจรรยาบรรณแพทย์เนี่ยเขาจะไม่ทำจนกว่าจะได้รับอนุมัติ เพราะเดี๋ยวนี้จะต้องมีการเซ็นถ้าหากว่าแพทย์เนี่ยทำการทำหมันโดยที่ไม่ปรึกษากับคนไข้นะครับหรือญาติของคนไข้เนี่ยนะครับจะมีการฟ้องร้องได้เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าแพทย์เนี่ยจะวินิจฉัยเองโดยไม่ปรึกษานะครับจะมีการปรึกษาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายินยอมให้หมอทำหมันเลยโดยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยเราผิดบาปไหมบาปเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมมีรายละเอียดนิดนึงเคยเอาการสำรวจออกมาบอกว่าเคยถามว่าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยประมาณ 4-5 ปีทำไมไม่มีลูกเขาบอกว่าเขาคุมก่อนก็ยังไม่พร้อมบางคนเนี่ยแต่งงานมาแล้วมีลูกชายนะครับแล้วก็อยากได้ลูกสาวไม่มีนะครับก็คุมกำเนิดไปก่อนยังไม่เอายังไม่พร้อมอยากจะได้ลูกสาวผมก็ไปสืบคนเหล่านี้ไปสืบดูว่าทำไมไม่แต่งงานจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกชีวิตของเขาก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็หย่ากันไปนะครับบางคนอยากจะมีลูกไปถึงวันหนึ่งมีไม่ได้เพราะอยากจะให้ทุกคนรู้ว่ามันอาจจะเป็นบทลงโทษที่อัลลอฮ์มีให้ก็ได้ถึงวันที่อัลลอฮ์อยากให้คุณมีเนี่ย4-5 ปีแต่งงานแต่คุณไม่มีคุณคิดไม่เหมือนอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอ่ะเราไม่ปล่อยให้อัลลอฮ์ตัดสินเพราะนั้นเราคิดเองเพราะนั้นอัลลอฮ์บอกว่ามันดีกว่าแต่คุณบอกไม่ดีเพราะนั้นวันนี้คุณบอกว่าดีคุณจะมีอัลลอฮ์ไม่ให้มีพอบางคนคุมกำเนิดพอถึงจะให้มีปั๊บอัลลอฮ์ให้ลูกพิการเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่มีใครรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ามันเป็นบทที่ผมอยากให้ทุกคนแต่งงานแล้วรู้ว่าความจริงที่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยเราต้องปล่อยเป็นธรรมชาติแต่เราก็ต้องตรวจสอบบางคนมีลูกชายอยากได้ลูกสาวพอเว้นไว้ผมบอกว่าไอ้ช่วงที่เว้นนั่นแหละอัลลอฮ์จะให้คุณมีลูกสาวแต่ถ้าพอคุณพอถึงเวลามีอีกพอปล่อยมีอีกก็มีลูกชายปล่อยมีอีกก็มีลูกชายอีกก็ช่วงที่คุณคุมลูกสาวเพราะฉะนั้นเราปล่อยเป็นธรรมชาติพี่น้องให้อัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์แต่ถ้าเราคุมนั่นแหละคือจุดบกพร่องของพวกเราเพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดการทำหมันเนี่ยมันต้องอยู่ที่การวินิจฉัยของแพทย์และการยอมรับของตัวเองแต่ถ้าไม่มีเหตุผลฉันอยากทำหมอทำเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผิดครับอาจารย์ครับจากมินบุรีนะครับถามอย่างนี้ครับอาจารย์เจ้าภาพแต่งงานเนี่ยสามารถรับซองได้ไหมครับอาจารย์อันนี้เราเคยคุยกันไปบ้างแล้วครับผมบอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องของประเพณีปฏิบัติเนี่ยไม่เป็นไรนะครับมันคงไม่ได้เกี่ยวกับภาคพิธีการแต่งงานเพราะการนิกะห์ก็จบลงไปแล้วแต่การจัดงานนี่ก็มีการสินน้ำใจมีการแชร์กันนะครับทางสังคม
ผมมองว่ามันน่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่พี่น้องหลายคนในสังคมเนี่ยนะครับเขาผ่ากระแสสังคมเลยนะครับแต่งงานเนี่ยแจกการ์ดเหมือนกันแล้วก็ประกาศว่าไม่ต้องใส่ซองนี่เขาแสดงว่าเขาเชิญเขาทำบุญจริงๆเขาทำซอดาเกาะห์เขาจัดวะลีมาเพื่อเป็นการเลี้ยงขอบคุณอัลลอฮ์จริงๆนะครับเขาไม่ได้ทำธุรกิจลงทุนไป 80,000 ได้มา 100,000เนี่ยกำไร 20,000 อย่างนั้นน่ะไม่ใช่นะครับโอ้ยไปกินงานเข้าไว้ทั่วแล้ววันนี้คนที่เราลงแรงไว้เขาต้องมาหาเราจะต้องได้ถ้าเราเนี่ยเจตนาเป็นการลงทุนลงแรงที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาก็เป็นเรื่องทางสังคมทางการบ้านการเมืองไปนะครับเป็นเรื่องของการเป็นอยู่ก็คิดก็คงไม่มีปัญหานะครับน่าจะได้อาจารย์ครับจากระยองนะครับอันนี้เป็นปัญหาหนักอกของครอบครัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับของคุณแม่ลูกไม่ยอมละหมาดอาจารย์ครับเตือนยังไงก็ไม่ฟังอยากจะให้อาจารย์ช่วยบอกถึงบาปที่จะได้รับด้วยครับพี่น้องที่รักนะรอครับถ้าหากว่าพูดคำถามนี้ตอบภายใน5 นาทีแล้วลูกอาเลมได้เนี่ยก็เรียกลูกทุกคนมาฟังเลย ลูกผมก็ต้องมาฟังด้วยจริงๆแล้วเนี่ยผมมองย้อนกลับไปในอดีตนะพี่น้องคนที่เป็นแม่เนี่ยนะครับเรียนตรงๆว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าตัวของเราเองก็บกพร่องวันนี้ลูกยังไม่ละหมาดเนี่ยเป็นบททดสอบถ้าพี่น้องรู้สึกตัวแล้วก็รู้สึกเสียใจเนี่ยใจพี่น้องอีหม่านมีนะแม่มีอีหม่านเวลาเนี่ยแม่มีอีหม่านละเพราะแม่เริ่มรู้ว่าลูกไม่ละหมาดเนี่ยชักจะเป็นห่วงแต่ย้อนหลังกลับไปตอนที่ลูกอายุ7 ขวบสิตอนลูกอายุ7 ขวบแม่มีความรู้สึกยังไงตอนที่ลูกไม่ละหมาดแม่คิดจะสอนลูกให้ละหมาดตอน7 ขวบไหมนั่นแหละย้อนกลับไปในเวลานั้นอันนี้ผมไม่ได้มาพูดเพื่อจะตำหนินะแต่ผมอยากให้ความจริงมันปรากฏขึ้นพูดตอบกับตัวผมเองด้วยนะแต่ว่าลูกผมตอนนี้ทุกคนก็เลย 8-9 ขวบมาแล้วแต่7 ขวบเนี่ยพี่น้องลองดูสิเคยสอนให้ลูกละหมาดไหมเพราะนบีบอกอัลลิมูอัลลาดะกุมุสซอลาอะฮุมอับนาอุสซะบะซินีนสอนลูกให้ละหมาดตอนที่ลูกอายุ7 ขวบ7 ขวบสอนลูกละหมาดไหม4 ขวบ5 ขวบให้ลูกอ่านฟาติฮะห์ให้ลูกเห็นท่าทางการละหมาดไหมเขาจึงมีการบรรยายไงเวลาเขาพูดเขาบรรยายเขาจะบอกว่าตอนลูกเล็กๆเนี่ยนะเราละหมาดอยู่ลูกมาคานเข้ามาที่เสือละหมาดเนี่ยพ่อบอกว่าลูกออกไปมะจะละหมาดลูกออกไปป๋ามจะละหมาดลูกมันเข้ามาจะดูว่าพ่อก้มๆเงยๆมายืนเกาะแข้งเกาะขาเนี่ยมันทำให้ละหมาดเสียหรือไม่เสียแต่พ่อก็ไล่ออกจากเสือละหมาดพอเวลาตอนโตอย่างเงี้ยจะไล่ให้มันเข้าเสือละหมาดได้ไงตอนเล็กไล่มันออกตอนโตให้มันเข้าไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นตอน5 ขวบให้เขาวิ่งเข้าไปแต่อย่าให้ลูกผ่านหน้าเสือละหมาดลูกจะผ่านพ่ออุ้มถอยหลังกลับมาห้ามตัดหน้าคนละหมาดรู้ไหมหลักการศาสนาน่ะทีนี้7 ขวบได้สอนไหม8 ขวบ9 ขวบเนี่ย7 8 9 3 ปีแห่งการฝึกท่าทางของการละหมาด7 ขวบเนี่ยเข้าป.1 แล้วพี่น้องบางคนเนี่ยป.2 ด้วยนะ7 8 9 3 ปีกับการฝึกท่าทางแล้วก็ให้ลูกเนี่ยได้รู้ว่าการละหมาดเนี่ยดีอย่างไรลูกละหมาดพ่อแม่มีฮิกมาไหมโอ้ลูกละหมาดได้วันนี้มาให้สตางค์แม่ให้สตางค์แม่ให้รางวัลแม่ชื่นชมมันเป็นแรงจูงใจไงให้แรงเสริมให้แรงเสริมทางบวกคือให้ลูกเนี่ยมีกำลังใจทำดีลูกได้ดีแม่ชื่นชมทุกคนนู้นก็รักคนนี้ก็รักเขาก็พยายามแสวงหาเขาจะเข้าหาความดีเหมือนกับเราเวลาลูกเต้นได้เก่งตบมือลูกก็เต้นใหญ่เลยเต้นทุกครั้งที่มีการแสดงเต้นจนกระทั่งนั่นคือสิ่งที่พ่อแม่ผลักดันให้ไปให้เป็นไงเพราะนั้นวันนี้มันต้องกลับมาที่คนที่เป็นพ่อแม่ละถามว่าจะให้ผมพูดถึงเรื่องบาปของการทิ้งละหมาดได้ไหมพูดได้ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าลูกอายุเท่าไหร่บอกไหมไม่ได้บอกครับทีนี้ถามว่าถ้าเรา10 ขวบเราได้ตีลูกบ้างไหมตอนลูกไม่ละหมาดตีไหมเราจะตีลูกเราละหมาดหรือเปล่าเราได้เคยทำหรือเปล่าอันนี้มันเป็นผลพวงที่อยากจะให้เราตรวจสอบดูถ้าหากว่าคนที่ไม่ละหมาดเป็นอย่างไรบ้างถ้าไม่ละหมาดในปิดประตูเลยครับคนที่ไม่ละหมาดในปิดประตูเลยเพราะอะไรรู้ไหมเอาวะลุมายูฮาซาบุบิลอับดุยามัลกิยามะอัสซอลาฟาอินซอลูฮัสซอลูฮะยาอิซาอิรุอามาลิฮีวะอินฟาซาดัตฟาซาดัตซาอิรุอามาลีถ้าละหมาดวันกิยามะดีการงานอื่นเนี่ยเอามาตรวจสอบเต็มเลยบริจาคเท่าไหร่เอามาผลบุญได้ไหมฮัจญ์เท่าไหร่ได้ไหมถ้าละหมาดบกพร่องปิดประตูเลยครับตกนรกครับเพราะฉะนั้นความหายนะจะเกิดขึ้นกับคนที่รู้แล้วไม่ทำและถ้าลูกวันนี้ยังไม่เรียนศาสนาแล้วแม่ยังนิ่งอีกเนี่ยยิ่งจะทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดความหายนะแต่นี่แม่รู้แล้วนะครับแม่เริ่มรู้แล้วว่าลูกผิดหาทางครับพี่น้องแล้วเราจะพยายามเอามาถ่ายทอดให้พี่น้องรู้ว่าคนที่ไม่ละหมาดเนี่ยมีผลเสียอย่างไรแต่ขอให้รู้ว่าไม่ละหมาด1 เวลานะครับไม่ละหมาด1 เวลาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอัลลอฮ์เนี่ยขาดสะบั้นลงแต่ผลสุดท้ายถ้าไม่มีละหมาดหรือละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้างเนี่ย
วันสุดท้ายไม่สามารถจะรับบัญชีด้วยมือขวาจากอัลลอฮ์ได้ ครับ นั่นหมายถึงความหายนะจะเกิดขึ้น ครับ นะครับ ครับอาจารย์ครับ การนิกาห์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมไหมครับ ขึ้นอยู่กับสถานะของคนคนนั้น ครับทีนี้จากทุ่งครูถามอย่างนี้ครับอาจารย์มุสลิมะเนี่ยที่ไม่มีผู้มาขอที่จะแต่งงานเนี่ยนะครับ สามารถจะดำรงชีวิตอย่างไรในหลักการ 1. ไม่มีผู้มาขอแต่งงานก็เลยไม่แต่ง 2. ผู้มาขอไม่รู้เรื่องศาสนาเลยจึงไม่แต่ง พี่น้องครับวันนี้ติดต่อผ่านมาทาง TMTV ได้ ครับ นะครับ เรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับพบกับคนดีๆได้อินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องบอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับถ้ามีพี่น้องของเราคนดีๆ เราแนะนำกัน อันนี้ไม่ได้พูดแบบขอไปทีหรือไม่ได้ต้องการที่จะประจานหรืออะไรเรายินดีที่จะบอกกับสังคมว่าถ้าวันเนี้ยเราเป็นคนดีนะครับเราจะแนะนำให้คนดีๆเนี่ยนะครับได้พบเจอกันเป็นเรื่องที่ดีนะคุณฮาชิม ครับ ถามว่าเนี่ยมันคือมุมหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะมองว่าฉันเนี่ยอยากแต่งงานอยู่ แต่จะไปบอกคนใดว่ามาขอฉันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ฮะ แต่ถ้าไปเป็นอย่างปากีสถานนะ ฮะ เป็นผู้หญิงเนี่ยวันเนี้ยมาขอผู้ชายแต่งงานได้ ครับ แล้วก็ให้มหัดกับผู้ชายได้ เสร็จแล้วผู้ชายเนี่ยก็มาเลี้ยงดูหรือเอาเงินเราเนี่ยมาเลี้ยงดูผู้หญิงพอหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยผู้ชายจะต้องรับผิดชอบดูแลผู้หญิงทั้งหมดเขามีอย่างนั้นไม่จำเป็นหรอกครับที่ผู้ชายจะต้องสู่ขอผู้หญิงแต่งงาน แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องอยู่เป็นโสดจะครองตนอย่างไร บางครั้งในความรู้สึกคิดนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้น บางคนบอกว่าไม่เป็นไรอยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจดี ฮะ อันนี้เป็นคำพูดที่ผมเนี่ยเข้าใจนะในความรู้สึกของคนที่พูดออกมา ครับ จะให้พูดยังไงล่ะก็ฉันไม่มีคนมาขอนี่ อย่างนี้มันไม่ใช่ที่จะออกมาไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องออกไปก่อนว่าไม่เป็นไรแล้วฉันชอบอยู่คนเดียว ครับ อ้าวพอบอกว่าชอบอยู่คนเดียวแล้วใครก็จะมาขอเราล่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องสงบเสงี่ยม ครับ สังคมต้องร่วมมือกันพี่น้องครับการที่จะให้คนคนหนึงแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องดี ครับ การแต่งงานเป็นเรื่องศาสนา แต่ถ้าหากว่าเราไม่เคยช่วยเหลือสังคมเลย ฮะ จะไปจับคู่ให้คนแต่งงานเราบอกมันไม่ใช่เรื่องดี มันเป็นเรื่องดี ครับ เพราะการแต่งงานเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเราสามารถเป็นสื่อทำให้คนสองคนรักกันได้ มันก็ส่งเสริมให้ทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมีความประสงค์อยากจะแต่งงานเนี่ยถ้าอายุไม่เยอะมากนะครับหรือถ้าอายุเยอะแล้ว 4-50 ปี แต่ก็ยังอยากมีคู่อยู่ มันก็มีคนอีกประเภทหนึ่ง ฮะ ที่อาจจะเหมาะกับเราก็ได้ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับลองคุยกันดูนะครับลองคุยผ่านมาทาง TMTV ก็ได้นะครับผ่านมาทางอินทริสก็ได้ แล้วก็ให้บางอินทริสเนี่ยมาหาผมนะครับ ฮะ เราพยายามที่จะให้สังคมเนี่ยได้เจอกับคนดี ครับ ๆนะครับ นิดนึงครับอาจารย์40-50 ปีนี่ถืออายุมากแล้วเหรอครับ 40-50 ปีเนี่ยก็ยังไม่มากหรอกครับ ยังไม่มากนะ ใช่ครับ โดยหลักการของศาสนาเนี่ยจำเป็นไหมครับว่าผู้ชายจะต้องไปสู่ขอฝ่ายหญิง ผู้หญิงก็สามารถสู่ขอฝ่ายชายได้ใช่ไหม ใช่ไม่จำเป็นนะไม่ ครับ ได้มีเงื่อนไข ฮะ แล้วก็การแต่งงานเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีมหัศให้กันเยอะแยะมากมาย ครับ ผมถามว่ามีผู้ชายในบ้านเรานะในเมืองไทยเนี่ยมีสักคนหนึ่งไหมผู้ชายที่ไม่มีทรัพย์สินใดติดตัวเลย ฮะ นี่มีหรอกครับ ครับ อย่างน้อยก็ต้องมีแหละแหวนเหล็กสักวงหนึ่ง ฮะ อัลกุรอานสักเล่มหนึ่งเสื้อผ้าสักตัวหนึ่งที่ดินสักหน่อยหนึ่งอาชีพอะไรก็ได้ที่จำเป็นต้องที่มีอยู่อะ ฮะ วันนี้ถามว่าโรคดาราสิมันเข้ามาเนี่ยโรคดาราคือต้องสูงจมูกโด่งต้องขาวต้องผอมบาง ฮะ คนอย่างเราครับเป็นโรคอะ ไม่ต้องอยู่กันอยู่ ไม่ต้องแต่งงานเหรอ ฮะ อิสลามไม่ได้วางเป้าหมายไปนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราสร้างใหม่สังคมเรา ฮะ นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าพี่น้องมีลูกสาวแล้วเอาลูกสาวออกไปเสนอขายนะเปล่าหรอกครับเรามีสังคมอยู่ในสังคมมุสลิม ลูกสาวบ้านนี้ดีมีศาสนา มีตออัตมีเชื่อฟังนะครับคนผู้ชายที่มีความรับผิดชอบก็ต้องมา แต่ใน ครับ เมื่อกี้บอกว่าไม่มีใครมาขอ ก็อยู่ตามลำพัง หรือพอมีมาแล้วเนี่ยไม่มีศาสนาไม่รู้ ครับ ศาสนาคำว่ามาขอแล้วไม่รู้ศาสนาคืออะไร ฮะ แล้วที่เรามีศาสนาน่ะคืออะไร ครับ รู้ศาสนานี่คืออ่านกุรอานแปลไทยได้ อ่านภาษาอาหรับเป็นแปลหะดีษเป็นหรือเปล่า ครับ หรือว่ามีศาสนาของเราคือมีทรัพย์สิน ครับ คุมฮิญาบละหมาดครบ5เวลา คนที่ไม่มีละที่มาขอไม่มีศาสนา เขาไม่ละหมาดเลยใช่ไหมหรืออะไร ครับ บางทีเราต้องทำความเข้าใจ ครับ นะครับต้องปรับกัน ครับ ถ้าหากว่ามีศาสนาคือไม่ฝ่าฝืนไม่ประพฤติผิดในหลักการ ครับ และสังคมก็ดีด้วยก็เอาแล้ว ครับ นะครับไม่ต้องแปลอัลกุรอานได้ ไม่ใช่ว่าต้องไปอ่านละหมาดนำละหมาด ครับ กุรอานอย่างไพเราะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ ครับ นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ
น่าเสียดายจริงๆนะครับวันนี้สำหรับรายการไขข้อข้องใจกำลังคุยกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ความรู้นะครับแต่น่าเสียดายจริงๆครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคำถามทุกๆคำถามนะครับที่ส่งเข้าสู่รายการแล้วก็ขอให้ทุกๆคำถามนั้นได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอขอบคุณน้องๆทีมงานทาง TMTV ทุกคนนะครับรวมทั้งบังอิดริสบินซอแล้วนะครับที่ควบคุมและดูแลเรื่องของการออกอากาศในรายการไขข้อข้องใจในค่ำคืนนี้นะครับขอขอบคุณอาจารย์อับดุลวาฮิดหวังประโยชน์นะครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับที่มาให้ความรู้ความเข้าใจกับท่านผู้ชมที่รับชมรายการแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำติชมที่มีให้กับทางทีมงานทางรายการทาง TMTV นะครับและก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับวันนี้จากลากันไปก่อนอินชาอัลลอฮ์ครับกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ When you feel all alone in this world and there's nobody to count your tears, just remember no matter where you are, Allah knows. Allah knows. When you're carrying a monster load and you wonder how far you can go, with every step on that road that you take, Allah knows. Allah